ฮาเลลูยาอามาอินาเป็นอากาเปอินาคิจิอาอีหอยโลนีนังอนินองอินาคิยมโลฮีมิงเตอีหอยนีนักอีธาอิเซียนนี่ตะกิมุดาฮิอังมิงอาฮินักฮิยลโลฮีอายังปัสยานินองหอยอีหอยโลนีนังอนองอินาอากิเฮลโลเจสุยตัวเจสุนมินทันนาปะตอยนางาตาเฮBible study ani tukha Sunday lina kipan dingi mani vekil ding tawina thuget na khanei zia dini jam na khanei zia to pa khasrom pina kong kisamuhi nongom pina kisamphaung halele to pa kau ni te pat patom na thuapin namin than na len wala na tom tuamin nang adingin kanuntang na te kathak so naw thusin na ang sakin kamu kagam kau kalai ten zangin kavekun nong zangyadin min man phabil Jesu khaji bin da thukong ngen hi khut beng na to pa pa to in nom thei thei tu di hyang tu khai thusin pe isyam na te to pa ading zang ni chi hi bang bang zongina abeisa isin thule late Egypt te thei amhia le chi kidong iphok khat na phok khatung gen sin wale na phok ma khat yen laka khalai tang lian pi zo tang lian pi do dong thi ni thum abeisa san dei thum wa ka gen la na phok khat gen lo khatก็พอคาทีแล้วกองข้างหมายดิ่งโลดิมอมีกองข้างหมายของปล่อยของอำจังมีกองข้างหมายของตุโลเดียงจีก็พอนัสลวยหัดเวเตอีพกโลเทมอตัวมันนี่นาทุปีโจตางอ่างมาดิ่งเฮน่าจำเตฮาเลลูยาลุงดำฮังเฮฮาเลลูยากว่าที่แล้วดิ้งอย่าเลยโซเลียนะพอขัดอังเกนเดียวเกี่ยงไปช่วยได้บ่เลยเกินเดือดส่วนหนึ่งว่าแต่ภาษาเรียนนัวปานุเชียนอาจีโตผมข้าชดได้จีด่างเขาได้เราเปลี่ยนจีลายเชียนเถอะสิวะกงห้องกงกิวจังเป็นกิลดัลโลเดมางากดิอินเด็กเตองห้องเดงากดิชีกินอตากากิลโลดิชีดานห้องพูดเป็นเสียดีนี่กระเวงป่าม่วงเพียงอ่ะเห็นสักดีนี่คัดเป็นอินเด็กแต่อินเด็กแต่เที่ยมดิ้งเจ้าฮักโลดิก็แห่สวกซะเลยตัวเป็นนักเรียนไก่นูปันมีเจ้าฮักหนวมเราไว้ตัวก็แค้นโซนั่งเบะหลับสักลายแล้วชิ้นบังรอดิเอ้ยหนัวไม่น้องเจ็บเตะสักลุงดำไม่อีจำแต่เกยซงอินะตัวปันขายจิงตุสักฮีอีตุขายจีเข้มเปล่าดิฮีฮาเลลูยาตัวปังเกณฑ์สักถูเข้มเปอโมกนามังโลดิงเจวิมิงช่วยเลยมังดิงเกยหอยนาเกยตังทุกของเกยกิพัดเลยมังดิงไอ้เว้ยไอ้ยังปัสเซียนช่วยเลยมังโลดิง praise the Lord ปัสเซียนช่วยเลยจิงไม่นะมังโลดิงฮีตัวปักกำมัลอินนาเซมเดนตาเฮนตัวนี้นะอะตอมนาฮิสตารีตกิไซนะอะตอมนาฮิดิงะทุลูตกิไซมอฮิทุลูตกิไซอะตอมนาฮิดิงะอะตอมนาทุลูเนวลีนาตกิไซนะปัสเซียนองเปียอิตาเลนเปเตเป็นจัดเสียมนี้ฮิพอดพอดเอจังเสียมนี้อเดียกินะทุนีบังเป็นมากายลำเตอมเลยเอมอเกณฑ์เทนันทุกเกตมากายทุกเกตลำหาดลาลำหาดละดิงหาด
ลามฮาร์ดเชียมันเซมุนปัสยานาเซมุนขานาเซมนักกิบวลมุนจีลำเตบันอมเละเอาหิมาเป็นเฮอายังตัวเต็งมาเอามียังเฮฮาเลลูยาตัวเต็งมาตัวฟันพวกขึ้นไปอ๋อนักเกียงอาเขียนักเกียงอาเขียงอ่ะตัวปันนังเสียมนางเปียฮิโวนักกิจสินวะเลยตัวปันไอโมเสียมนางเปียฮีเสียมนางเปียฮีนุ่งเงินเกณฑ์ฮิโลยามีเข้มเปิดตุงอ่ะข้าเสียงถูนักสิบนาเป็ดเจียที่เจ้าเว้ยโดยจากตัวนี้ที่เป็นนักปีตะเกียนักกิสัมฮีอันเอวขัดนะปัสยานหงเปียกตาเลนเลกิบเตจัดกุลมาฮีจิโมปัสยานินโมนาองเปียกเจียงนะเซลจิบดิ้งบุกสันดิ้งไม่ดิ้งกับองเปียกฮิโลวินจัดเจียดิ้งองเปียกเฮจัดยังเปียกเกณฑ์แต่นั้นลาบังหนังเสียมละเสียมเกยโมหุ่นขลายน์กะลุงสิมะละเสียมมาอุดเกวิละเสียมนาละกังเตะสักเลยละเสียมมาดีเกยไงสุนนะปัสยานมินทางดิ้งต้องฮีนะลาเป็นโมกิขบสิมาอามาดิ่งเทมีทุกเอ็นเข้มเปว่ามาป่าวันเททุยละเสียมโมกิขบสิมานั่งทุยงะดีหรอละเสียมได้เป็นเจียลปีอมเลละกิสสักกิขอมเลละกิสสักสุมดงเลละกิสสักไม้ทั้งหมวกเลละกิสสักไอ้น่ะปันนั่นหลายน้องกิสสักเทสุบังอ่ะหุ่นปีสัมนาลาละกิสสักเทเว้โดยจะละเสียมได้โมกิสเทเราดีฮาเลลูยาไอ้น่ะสับของกูเราดีโดยจะละเสียมของตัวด้านหน้าจังดีโดยจะละเสียมเอเกนเตนายโยละเสียมละเสียมปอลกิสวงเกนโยละเสียมกูปอลกักกิจีนาวเฮนะละเสียมต้องสาวอะไรเกี่ยบังละเสียมสัตย์ถึงขุดลามสิ้นวันเลยเสียส่วนละเสียมสายงั้นชีเตะนู้ขัดเบงะตะลมนี่มั้งเปียวมาถ้าจะกิสิกสิงเอทุ่มลีมั้งอะไรใส่ลีมั้งง่ายนะเว้ยการละสังสนายลงมั้งการละใส่จานี่มันก็เฮลเลียกินลาสายไปแต่งั้นมันอดจีตะกางงไงมั้งจานี่ใบลามสุกินะมั้งกาลุงสิมาปัสยานทวงลุนมะไม่นะอิลามสุงอิเฟกาอีกำตัวมเตสุอดิ่งจิบอกเลยกำตัวมบิลโลดิ่งตัวจงฮิปไปเดินเตะกะเกนดิ่งตัวฮิปันกำตัวมีงะแต่จงมอบิลโลดิ่งแข่งสักตัวแข่งสักนายโลดิ่งผู้สวกสักดิ่งมออีกำตัวเตผู้สวกแล้วจินเอาหนูตัวปานังเปียเฟอีเป้าจีลาบังเจตาลาจิมอโปคัตแต่บังใส่จีเลยแล้วกำตัวเป้าจากดะดีฮิโลฮิโลไอจมอพอขัดได้แบบกิโลมเลี้ยงเงินมังเป้าของฮิสักเปลี่ยนไหนมั้งก่อนทุลเทตายตัวจังเบลตอมขัดอัตุเลอซิดกี่เหล่ไอ้น่ะอซิดแต่ถ้าเป็นมั้งจากนบโลเย่ตัวจังกับกำตัวเป้าปัสยานเปียคัสยามโทเลสงอีกำตัวเป้าของมั้งจังดิ่งลาของลงสดิ่งทุเกนทุจงมั้งนับปีตั้งเงี้ยแล้วจินโตปันตัวจังมาแต่เรื่องสมนี่เลยงั้นสมนี่เลยกว่าลูกก็สมเลยกว่าเรื่องสมนี่เลยกูนะตาเลนโฮมนะตัวปันเปลี่ยนตัวตาเลนโฮมนะจังโลเป็นปัสยาสวกลอยลักสักินจังโลเป็นโมตัวมาเป็นไม่ชิมเลยลักสักินจังมาแต่เหียงเปียเจี๊ยบโดยจังปัสยาของเปียกโมตาเลนเขาอิสัตเกยเล่แข่งไอ้เจ้าตัวปันเด็กเลยไอ้เจ้าลักสักินอันนี้เตะอันนี้เราเตะกิลักสักดิ่งอันนี้เตะตุงกิเป็ดทั่วดิ่งฮีเจ้าเว้ยโดยจังอินเดียตัวปันองเปียกเสียมนาเตะจังนี่เซลเกนี่ลายเสียงโทซิมของโมตาเลนจงฮิโลเวกันฮีนะนี่ร่างลายเสียงโทคัดบางอะไรอาวุยไกลายเสียงโท
ปัสยันทุบูตักปีกำสังเลลลเลลลลแล้วปะตุงตุงลายแล้วน้องตุนโลกิลังมาให้เทดีเวทนะตัวนาลายเสียงเถอะวิกายสังนอนเกณฑ์จีขัดอมก็ตัวเจียงสมัยเนี่ยหุ่นร้องโถมไม่เจียงหุ่นงาอะไรไปไม่กันสักทีเป็นตัวเจียงตูนินปัสยันองเปียกเสียมนาเตอีทิกเตเป็นสังดิ่งน่าจัดเลี้ยมเต็กดิ่งฮีงูดิลดิ่งฮีเต็มโมเฮียมมาของบิมุนขนาดกอยจิบเลตินเก๊กเซลเลลินอาเฮียมนาอามันนาอมโลอายังน่าจัดเละvegetable น่าเละตัวปันสาองอาตัวสักหลายเลยฮาเลลูยาเปียกทั่วเย่โดยจังหวะตัวนี้ไอเตบังเป็นนัดเซตกาปัสยานินองสัตยาอมเตเมโดยจังหวะเฮ้ยตะกะสังดิเฮียงเกณฑ์ไว้บางข้าเอ็นเกณฑ์องเกณฑ์หินเหล่าที่ใกล้จังหวะน้ำมันหูจังนั้นซิมสักโกโครินมาซาเลียนสมเนี่ยสมนี่เลียดบังอะปัสยานอามาสับเปลือกโซลตากเตอันนี้นะทวิลเตจิบังอะอามันตาวันหมอกอมโลดอย่าองเปียกไกเวโดยจังหวะตัวนี้นะอิตาวันอะฮีปัสยานองเปียกเสียมนาเตจังดิ่งยังจิตัวนี้นะขัดนาจัดเสียมนะจังดิ่งมีอะจัดโลกของวิพานโลดิเอเกียนดิ่งเกี่ยซาดีบังกะลุมซิมาโตปาอาเดียกังไงสุดจังอ๋อ Who am I เกี่ยกว่ากะทุลูขัดเกี่ยกว่ากะเกี่ยกว่ากะเฮียมจีกิเตลเกี่ยเลโมอีเป็นกิเฮลเทลเวตัวจัง Who am I ไอ้มาเดียวมาว่าเป็น Who am I ที่โตนะคุณขัดแต่ซัลมอนนี่มั้งอันนี้นะปัสยันเปียกเสียมนะอินโปลปีจิดำสักฮีอาเมนคุณเป็นเจเจนี่ตัวเป็นมาเป็นปัสยันโมไอตัวองเปียกเป็นโปลปีอาชินาสักดังเปียกฮิโลไอ้น่ะอีขุดของเอาอิหม่ามอักลมาอิฮานมาเป็นบังยังเปียกอะไรโปขัดอาจีโปขัดเดนอาจีเตของแบงตุ้มฮิตเตของจีเตตุ้มนะอมโลจังเงินงำไกไปอมแล้วแบบเงินงำโลเดมออีขุดตุ่มของกลมาหานมาภาษาเตของบังเดียโบเลยเล่น่าเสพนาดีปัสยันพันนาดีจีเตตุ้มนาดีโบลโมเลยอาฮิเดียซาอาฮิเดียโน้ฮะเทไรเลยเว้ยฮีเลยพะหมอกเก๋เจ้โคคารานุปีคาดินาภาษาลาวเวลเลยจ้ะเดี๋ยวแต่ของเฮสักเลยฮีเอ็กดีเจ้าภาษาอารมณ์ป่าลาวมาจะฮีงำโลป่าเรียนนะเว้ยตัวไอ้จังปัสยันองเปียกเสียมนาเตเป็นหอยตะกะสังมีอินปอลปีจิดำสักฮีปัสยันกำใจสักฮีโตป่าดิ่งสังฮีไอ้เป็นขัดไปเจ้าพิลวานมากูเลยหมายแล้วมีเสียงนัดตัวมลักดิ้งนัดตัวมลักดิ้งกอสเปลตุนฮิลามาเบลกอสเปลตัวจานนมเกนกอลกำลำห้องมาเบลกอสเปลตัวบังเปลเทียมเทขังตัวมงไปเวตัวบังเทเวโดยจะตัวบังมุนเทไอเป็นหอยตะกาอันนุงตาอาจังเสียมกอรินมาซาเลียนสมเลนอันเอวสักินะไอจงอินหอยผัดตัวมนาดิ้งอินขัสยังถูกกิลัดเขียดนาดิ้งมิกิมตุงอภิยาฮิจิตัวเสียมหนังเปียกเป็นไอมินทันนาดิ้งฮิโลข้าเสียงถูกกิลังดิ้งข้าเสียงถูกกิลังสักดิ้งตัวเดียงเปียกอะไรนู่นอย่านู่นอีปีโนปีจีดิ้งนู่นกูเบลูดอนจงจิโลยาอยากบอกเขาแต่ยันนู่นเชียนจิไลเนี่ยอามานัสเซตกาอามาบัวกับพิจิงเทพอยกอสเปลไปเย่ลาจงเสียมไอ้ยังอามาอหิเทเป็นบังปัสยันเปียกเทลิมจังเข็ดจริงๆไหนมองใครไหมมีขันเลนิทำพันนาท้าเปียกอ่างหักเลยจีอาไปไหมโดยจะตัวนี้ไอ้เตเป็นโมปัสยันินโปลเปียชิดำนาดิงขาเสียงเท่าไอ้ตัวกิลังสักหน่วยไหม
ina sem na khong min ong phat ale ei pen kisa thei da di lo kha siang thon sem ei tung para kilang ei le po khaten amen chi pa pa mo nga le kwa a chi dan kol ten tua pen to pan de kha siang thon na sem na hi chi thei ding to pan ei te eng te ele ka tua chi le tua chi ve chi be mi la tam ba mai mo tuổi chăng mà thế liên cái nếu xôm đó kí lệ sáng nó đi in răng nghĩ lâu đi hi pasien piak ta lên pen thu pi mà mày ruột nó đi ngay trong sum mệt bon đi răng lâu đi mong nan răng in chi ấy hallelujah ấy na pasien piak không ta lên lệ song pen sum to kí lệ lâu mong na răng đi ấy kiang khó ông bay khang lệ yêu lâu đi po khát tê tu chỉ là khô làm cò cầm lắm băng sai cái long pele chín na chín thung cái sắc đầm đinh hi tiếng sôm to đầm đinh hi chỉ không ôm lại mò alai sai no nào bằng thế chứ no chỉ pa đi bằng ha pasien piak đầm sắc na pen sum to akilei thế lo ama wa jong hilo hilama ong ei patuang tua nu mei lam hong jong ke tun hak lai tua wa tuai chiang sum to ong chi khak le mo siawan hilo clinic hilo hospital hilo pasien ai ve tuai chiang hilaya bang chi yam chi le China te dam sak in, mi si te hing sak in, mi phak te dam sak in, doi te va hol kia un, man piak. Nu pi ten lo hi vo, ya nu pi ta ki mai ngat kai cham mo. Denin nei lo kai tu. Man piak ku lo in, hi vang lên na nanga u ma bangin, hi vang lên na nazat u zong man vangen keyun aluya akhon khongun na zangun cheme akhon khong azang di toi janga thu suak thu et hat adiak dangin dam lo yom lai taka mo kwa khem pe idam lo lai taka aki gen khem pe lung siwa lut chi taka lo de ba ha i dam nuam lua hui hu jung nu le chi dam di chi hui hu jung khong kit to we ken bal bo le chin dam di chi ken bal khong kit to we nghe phía bằng pen bằng ai ta sinh của khăm mà ông hi vô kẹo nằm tù ra bác cụ bên tớ mà mày kẹo nằm tù rồi hoặc là kẹo nằm tù rồi dung câu hiện Adam dung so mà anh ấy khát bị ôm đi anh cái bằng đầm luôn nghe phía tao cái cùng bằng giá khát survivor hin mà tôi chẳng idam lộ lại tăng đầm nó mình chắc cái gen khem bị cái ai zong in mo pasiensia a pen sum to kilei lo ai mana pasiensia dam na ong peding ten sum to ong lei sak som le sum to kingala a hi zong in khana sep na a pen na dam nop le dam nop lo ut na to lung sim kal na om theve gen te nai na no in kwan dam lo nai manuna thunget na lian pilasin wa xia mày cái linh kèl xá đuôi tay tụi lại tắc bằng kèl xá to chị đàn này mò ấy na thu pi về ye nung làm cái hi kèl xia mày cái đục kèl xá mà hi này cái chị khác lại mà nọ mà mày mà hang xin nhà pasta đục yêu sa pi về đi bol pi bục Giêsu lo buang mò đi bol pi bục u sa na aken cái tua này mò tuai chang tua dana aswa le pen tua mel hi thei lua ayang cái mò tool dola tool ni chỉ đoàn đấy cái sai cái long con lấy sắc lệ trên col cầm lâm băng tiếng xóm bên lệ trên đầm thiên chỉ chỉ ôm ai tua té bên kinh ngạc lo tua đan thì lo lùng sim cắt na to pan akal miam thei đấy chắc khen xiêm đi na to pan ipol bit phang peta he hi bên ai giật đi hi lo ai tông tung thum na mía tụ lo đi sei sai yo
มีอตุโลดีอาขัดนักกะเกณฑ์ขัดดีกำบังฮิลขัดเอาไม่ก็ทุบีก็สั่งมาตัวบางอินดัสเซมนายพัศยันอลุงกิมสักีพอลปีจงกิลุงดำมาไม่พัศยันกำใจสักีพอลปีนบสังนากิงาฮีกิกุดเกยอาอมดิ่งฮิโลฮีอิสยามนาเตมอมีกุดดิ่งฮิโลฮีมาเอ็ดดิ่งฮิเกฮีอิสยามนาเตเวพัศยันเปียสยามนาเตอิกิสับนักเลจัดเด่นดิ่งอากิสับนักเลจัดอากิสับนักเลจัดเด่นดิ่งโอ้ยอากิสับนักเลจัดเด่นดิ่งอากิสับนักเลจัดเด่นดิ่งฮิโลฮีชิคายนะนักเพียรสักว่าจัดเด่นดิ่งไอฮีอูดหุนาจัดจังอินอูดโลเจียงจังโลหุนาจังโลเจียงก้อยจิมก้อยจีบังฮิโลฮีมีเตพันนาเลปะตัวนาง่าเตจัดเบ็กดิ่งฮิโลฮีหงกิพกขากโลหุนนงอนะอากิสับเลจัดดิ่งอาพัศยันเปียกคงไอฮีหมายเปียกนั่นดิ่งอาหงกิเปียฮิโลฮีพัศยันอเมดหงเปียกเบะลายดิ่งฮีจีขัดเวเทมออิสยามนาของเป็ดบางเจ้ากิซีไก่สักก่อนแต่กิซีไก่สักใช่ไหมกิซีไก่สักงมเวมีเข้มเปียกกิซงฮีโนซงฮีเซมไอ้น่ะอิสยามนาขัดโมไอ้อูทุนระหว่างกิจิตเตขัดเวของโตเบลกิไปหนวมเราเวอักกิซีไก่ที่ตายนี่เวอจีกิไปซ้อมนายแล้วทุ่มเวจีจีไปทุ่มเวแต่เบลตุนไปตั้งหนึ่งจากโอ้ไม่ตัวจังเสียมนาเป็นตัวบางโลดิงตัวปันพังไปตาแห่เช่นเสียมาเรียนนูทุปีสับยังไงนุ่งปะตุงอูนูซาไหมนะอิลายานูเซียอีหุ่นบ่นูจีนมั้งนูจีนซีนปะตุงอินฮิลคนเราอินหลาขัดองซายจิโมกมาตรงคนดาวตุงอันหน่วยเอ็นองซายหัวตัวจะลายฮาเลลูยาขัดเปอุสดีเลยเลยโมกิกินเกเลยตรงอะตอมนะอากิตัวเกยจงอิสักลิมทุบเปียกิกินคนเราว่ากิเฮนบูดเป็นโมตัวด้านะโมอิสักเทขัดถูอะไรกิตัวเกยจงซายใจจะถูมังดิ่งินอะตอมนะอิงเกยจงต่างท่านเลยสักกี่สักเลยลาสายตาทุมังฮิตาปัสเซียนได้ไหนตาตัวจังก็เลยเด็กทุยิงสักเรื่องมาว่าตัวขัดไวบ้านั่นน่ะมาฮีโวอากิสับนักเลยจังเด่นดิ่งเซลโลดิ่งหมายเบียกกูโลดิ่งจีตัวจงทุ่มนาเงินไลน์นี่ไงที่เป็นพัศยันฮัจัดพัศยันินฮัจัดมันเละมินทันนกมันอินนาจีเตเดโลหิโมเกนเตนั้นพัศยันมีขัดตายักเป็นตาเลนอภิยักเป็นโมองเปียกไอเกลเทยมโลฮัจัดเทยมโลลัสยามขัดลุงดำปีเลดิทุหิลสยามขัดลุงดำปีดีไม่ปีลขัดดำเลยลุงดำปีดีหนังก็ต้องขัดเตะไปเว้ตัวอีกิป้าน่ะอีกิเทยโลเป็นฮิโร่อีขัดเสียเสียนน่ะอีเฮน่ะมีของอีหมูด่าน่ะโมยาเทยโลอินมีตั้งเทยสักอีจังมีไปหำพระเดวสักยังยาเทยแรงโมไอ้ลุงกิมมะหมายเว้ตัวจังตัวนี้นะมีตูโลดิ้งจีจังมีเตะกิทุสวกออกมาลามนั่นลามนั่นเตอร์นั่นสักตาระrevival องมขัดินทุ่งสวกินขัดินทุ่งสวกเกนหนักเลยเกนป่าเกนสักเลยหนังนั่นเล่นตัวคุณเรากิสับเลยหนังองซ้ำเด้พอขัดทุ่งสวกขัดดิ่งต้นเกยซงจิบหาโมจิบไว้สักมาไหมตัวด้านกิงหาลงภาษาเนี่ยอสุอาศักเตะเบกหิไลเวตัวเต้นองซับเละกิงหาเบกไอเวองซับเกยเละนังเป็นอันวัยอมดิ่งจุยดิ่งตัวปากงกุยตัวจังฮีขาเต้นต้านตกกระไซเป็นเกยบังสมกัวเละทุ่มกุมา
นุ่งจงเกนเห็นเสียเอเซเกลองฮิลดิกเด็กากระเทยเสียเอเซเกลทุสวกโตตุยมังสางเสียเตะก็ฮิลเสียไอ้ยังอุกินขันกับฮิลายเลียนตัวทั้งปลายน่ะตัวเล่เสียจะเกี่ยวเชียงเสียกายคู่เพียขัดนาดงโอ้จีเกี่ยเคียงดงเกนเทโลบางห้างอามันมีทูอังเอสักเตดำมาตูดงอาจีกุมโซนาดำโลเฮียงเกี่ยอักกิสระมาหิมอกเกี่ยจะเสียกายคู่ทุสวกตึงโตเกี่ยกิบวยสังมาเกี่ยจังองค์ดตะเกนเทโลตัวเวลเกนเทโลสิบ่เทข้างเกนจีเจียวไปตัวจังกลุงสมมาไม่จังอินตุนจังเสียกายคู่เพียงพอเลี้ยวเสียคู่คงโดนนกขนมจีตัวสูงทุสวงนั่นสมาไม่เตะก็นั่งตรงไงเว้นั่นสมาไม่จังบังตัวด้านให้นะลุงดำมาฮีทางมาเกนเบียกินคนนักเกนเจียเบียกินที่เราสร้างคนนักเกนเจียจีฮัลโหลสร้างคนนักเกนเจียก็เกลละกะองคิดงขัดกะเทยลมจีบางอย่างจีกะลมเตะขัดนะกันน่ะเสพปีเตะสังเสียก็เสพปีเตะขัดินอามันมีดำสักบางหังอาซีดำเทยลยมปัสยันเปียกฮิเลอาซีดำดีฮีโดยจังตัวอามาอย่าเป็นปัสยันน่ะฮิโลดีฮีจีฮีก็ชีเลยทุบปีฮิกำมัลโมเสียคุบเสียกายคุบมากำมัลทุบปีมาฮิลัวฮีเกยดำสักฮิเลกะซีดำสักมาสเปนนิงอาเมนคุณเบงเสียใจดีนี่ปัสยันดำสักไอมันนี่นะปัสยันอามาวเตดำสักินเกยดำสักไอกิลังไอลุลำอักิลัดนาปัสยันนั่นสักไอกิลัดนาฮิโซฮีเจ็บจิงสังควงบากแม่เฮโนช้างไปหนวงตักเงยจิปะไอหมอกไงจิงจะไปนะตัวอุกับต่อให้ตักเสียนไปอามาโดนลุนมามังสวกเด็กตักเงยตัวถุงหม้อที่มาลงนบจิตะนวมปัสยันนั่นเสมนวมมาตัวจังน่าขัดเปรี้ยวที่สุขาแต่งสิมนอนเกยไม่หนีนะตำล้อมมินะอารอนเล่มีเรียมินะโมซีมัวตัวกูสู้สมนี่เลยจานสมเนี่ยกะเชียงอีนะเอ้ยตรงที่เทลูฮังเอ้ยปังนี่จ้าโมซีน่ะเสพอัตุเลยปัสยันเฮลวยจังมีเรียมพาเลียนเนี่ยโมซีทวงเอสักระดับป้าชินี่กำลังวางนาเลียนสมเลยอันเอวนี่นะตัวจังเอ้โตเอ้องหิสักปัสยันองเปียกเอ็นจังดิ้งมีหิบางงบที่เราหิตูงบที่เราหิอักกิสับและมาองซอนดิ้งฮิโซไอไอ้ยังตัวเราเอเชียมนาเตเบลหินบลงนาละหอยตัวเราหิจีเต็งตมินาอังเกนนี่ไงปัสยันหงเปียกเสียมนาเตจังเสียมเจียดนี่โตปานอีเวกปีตัวทุพางเปตาเฮหุ่นจงตมลมเราไม่เต้าปามินทางให้เราลุงดำไม่เลยเดินแต่หุ่นเปียกกิสวลแล้วดีนี่หุ่นเปียกวอลซิปแต่คุณเป็นนาตัวหมวกเสียดีนี่ฮาเลลูยากาขัดคิดกาขัดดำนางเปียนตุนีมุงไงนายโลสางไงนายโลอีตัวไงนายโลจิงสังขวากพาตัวปันดำนางเปียมันลุงดำมังเปเซียนพอดีมันอีเฟกินเปเซียนสาตังนาโตอิมนาเตกปันินดิงโตนามายาไปเทเตลุงกลนาปังอินสวกตะตะกินเปเซียนมินพัดคอมนี่มอซีตัวปะไปเขียนนาเลียซอมทุมและทุมสุงมอซีตัวไปนะมอซีตรงบังนะจีเฮียมจิเลฮิมีเตฮินามีเตตัวไปตัวอินละบวงน้อยและควายโซนดวนนาเลยตั้ง
pai to in achila takin mosin bang chiam chile to pao ko to nong pai pi ding ke nong pai pi ding ke le ke to nong pai kho pi ding la hi mun pa ni nong pai khe ong pai khe saken amang lain bang chiam if your presence don't go with me don't deliver me from here don't make us go up chinom na pasien om pinaton pinalaw to inisim nun tang na pasien om pinapen tuni ni pinibek hilaw ni khan ni chum ni li ni nga ton tunga kisam hiang hallelujah mang la le zola to sa khom ni like you, Lord, in all the earth. Matchless love and beauty in this world. Nothing in this world will satisfy. Jesus, you're the cup that will Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. Treasure of my heart and of my soul. In my weakness, you are merciful. Redeemer of my past and present wrongs. Holder of my future days to come. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me. So we'll sing, oh Jesus, oh Jesus. Your presence is heaven to me. Oh Jesus, oh Jesus. Your presence is heaven to me. All my days on earth I will await the moment that I see you face to face. Nothing in this world will satisfy. Jesus, you're the cup that won't run dry. Jesus, you are the cup that won't run dry. Your presence is heaven to me. Your presence is heaven to me.
lung tâm lệ thật thà để chân em chẳng hôn thêm đi đồ cũng áp hi thật khiang ta khen em hôn kê mít mai lá hôn khen đều số Oh Giêsu akan ngày lớn trên tôi là hi na akan ngày lớn là hi waktu na dona Jesus na magmay uli Giêsu Oh Giêsu akan ngày lớn trên tôi là hi Waktu na dona
샘샘 덕가대게 까먹네 남자나 네 가수왕이 문남대아 네 뚱가로 상이랑 이진성 락가대 샘샘 덕가대게 남자나 네 가수왕이 문남대아 네 뚱가로 상이랑 이진성 락가대 샘샘 덕가대게 남자나
suamiyo Sumomi kong tagade Ahin kong hoy pekahin Napot na pero kakain wak sahin Napot na pero kakain wak sahin Sulit sa natutungin Kaya rabuan na nanay Taupan ng napewa Kakain sa buong sahin
it can take it, make it, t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 ake it. And it can make it, take it, make it, take it, son. And it can take it, take it, take it, son. And it can take it, take it, so. Hey ha ha, hey ha ha, hey ha ha. Hey can take it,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  make it, son. And it can make it, take it, take it, take it, son. And it can make it, take it, make it, la. Ha ha ha. And it can make it, take it, make it, take it, son. And it can make it, take it, make it, take it, take it. And it can make it, take it, make it, take it, take it. And it can make it, take it, take it, take it, son. And it can take it, take it, so. And it can take it, make it, take it, take it, so. And it can take it, make it, take it, so. Hey ha ha, hey sha ha, hey sha ha, hey ha ha. And it can take it, make it, take it, make it, take it, so. And it can take it, make it, take it, make it, so. Ha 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 ha, hey ha ha. And it can make it, take it, make it, take it, so. And it can take it, make it, take it, make it, take it, so. And it can make it, take it, make it, take it, make it, so. And it can take it, take it, make it, take it, take it. And it can take it, make it, take it, make it, so. And it can make it, make it, take it, make it, take it, so. And it can make it, take it, make it, take it, take it, so. Hey ha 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 ha. And it can make it, take it, make it, take it, so. And it can make it, take it, make it, take it, take it, make it, so. And it can make it, take it, make it, so. And it can take it, make it, take it, make it, so. Hey ha ha ha. And it can make it, take it, make it, take it, so. And it can make it, take it, make it, take it, so. And it can make it, take it, make it, so. And it can take it, make it, take it, make it, so. And it can take it, take it, so. Hey ha. And it can take it, make it, take it, make it. And it can make it, take it, make it, take it, so. And it can make it, take it, make it, take it, make it. And it can make it, take it, make it, take it, take it, so. Ha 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 ha. Hey ha ha. Hey ha ha. Hey ha. Hey hey. Take it, take it, take it, take it, so. And it can take it, so. And it can take it, make it, take it, so. And it can take it, make it, take it, take it. And it can take it, so. Hey ha ha. And it can take it, make it, take it, take it, so. And it can make it, take it, make it, take it, so. And it can make it, take it, make it, take it, so. And it can make it, take it, take it, take it, so. And it can make it, take it, make it, so. And it can take it, make it, take it, take it, so. Ha ha ha. Hey ha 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 ha. Hey ha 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 ha. And it can take it, so. And it can make it, take it, make it, so. And it can make it, take it, so. Ha ha ha. Hey ha ha ha. Hey ha ha. And it can make it, take it, so. And it can take it, make it, take it, take it, take it, so. And it can make it, dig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  it, say. And it can take it, make it, so. Ha ha ha. And it can make it, take it, take it, dig it, make it. And it be up it. Hey ha ha ha. And it can take it, make it, so. And it can make it, take it, so. And it can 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 make it, take it, talk it, so. And it can make it, take it, talk it, so. And it can dig it, talk. Ha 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 ha. And it can take it, make it, so. And it can take it, make it, so. And it can make it, take it, talk it, so. Ha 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 ha. And it can take it, take it, and it can take it, and it can take it, so. And it can take it, so. And it can make it, take it, so. Hey ho ho, hey ho ho, hey ho, hey ho, hey ho. And it can take it, so. And it can take it, make it, so. And it can take it, make it, so. And it can make it, take it, take it, so. And it can make it, take it, so. And it can make it, take it, take it. And it can make it, dig it, so. Ha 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 ha. And it can make it, take it, so. And it can make it, take it, take it, so. Ha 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 ha. Hey ha ha ha. And it can make it, and it can take it, take it, so. Ha ha ha. And it can take it, take it, so. And it can make it, take it, so. Ha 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 ha. And it can make it, take it, so. And it can take it, make it, so. And it can make it, take it, so. Hey ha ha ha. Hey ha ha ha. And it can take it, make it, so. And it can take it, so. And it can take it, make it strong. And it can take it, make it strong. And it can take it, so. And it can take it, make it,
It can take it, make it so. It can take it, make it, take it, make it so. It can make it, make it, take it, make it so. It can make it, take it, it can take it, take it so. It can take it, make it so. It can take it, take it, take it so. It can make it, take it, take it, take it, make it so. It can make it, take it, so. It can make it, take it, so. It can take it, make it, take it, take it. It can take it, make it, take it, make it, take it so. It can make it, take it, take it, so.
take it, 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 so take it, make it, take it, make it, take it, so take it, make it, take it, make it, take it, so ha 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 ha, hey ha ha, hey ha ha ha, take it, take it, make it, take it, make it, so take it, make it, make it, take it, make it, take it, make it, take it, so take it, make it, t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 ake it, make it, so take it, make it, take it, make it, take it, make it, take it, take it, so take it, take it, make it, take it, make it, so take it, take it, make it, take it, make it, so take it, take it, make it, take it, make it, take it, take it, make it, take it, make it, take it, take it, make it, take it, make it, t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 ake it, so take it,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  so take it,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  so take it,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  so take it, make it, take it, make it, take it, make it, make it, make it, take it, take it, make it, so take it, take it, make it, take it, make it, so take it, take it, make it, take it, make it, take it, so take it, take it, take it, say hey ho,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  take it, take it, make it. Take it, make it, make it, take it, make it, so take it, take it, make it, take it, make it, take it, so take it, take it, make it, take it, make it, so take it, take it, make it, take it, so ha ha ha, hey ha ha ha, take it, take it, make it, take it, make it, so take it, take it, make it, take it, take it, so take it, take it, make it, take it, take it, so take it, take it, make it, take it, take it, so take it, take it, make it, take it, make it, take it, so hey ha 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 ha, take it, take it, make it, take it, make it, so take it, take it, make it, take it, make it, take it, so take it, take it, make it, take it, make it, so take it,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  so take it, take it, take it, so take it, so take it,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  so hey ho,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  take it, take it, make it, take it, make it, so take it, take it, make it, take it, make it, so take it, take it, make it, take it, so take it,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  so take it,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  so take it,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  so take it, take it, make it, take it, make it, so take it, take it, make it, take it, make it, so hey ho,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  take it, take it, take it, so take it, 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 so take it, take it, make it, take it, take it, so take it, take it, take it, so ha ha ha, take it, take it, make it, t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 ake it, so take it, take it, make it, take it, take it, so ha ha ha, take it, take it, make it, take it, make it, take it, so take it, make it, la la la, la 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 la, take it, take it, make it, take it, make it, so take it, take it, make it, take it, make it, so take it, take it, take it, say take it, take it, take it, so take it, take it, make it, take it, make it, so take it, take it, make it, take it, make it, so take it, take it, take it, say hey ho, hey ho, hey ho, take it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 , so take it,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  so take it, take it, take it, make it, so ha ha ha, take it, take it, make it, take it, make it, so take it, make it, take it, make it, take it, so ha ha ha, take it, take it, take it, so take it, take it, make it, take it, make it, so take it, make it, make it, take it, make it, take it, so hey ho, take it, take it, make it, take it, make it, so take it, take it, make it, take it, make it, so take it, make it, make it, take it, make it, so take it, take it, make it, take it, so take it, take it, make it, take it, take it, so take it, take it, make it, take it, so take it, take it, make it, so hey ho ho ho, take it, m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 ake it, so take it, make it, make it, make it, take it, so take it, make it, make it, take it, make it, so take it, take it, make it, take it, take it, so take it, make it, take it, make it, so take it, take it, take it, so take it, take it, take it, so hey ha, hey ha, take it, take it, take it, make it, so take it, take it, make it, take it, make it, so take it, make it, take it, make it, take it, so take it, take it, make it, so take it, take it, take it, make it, take it, take it, so take it, make it, make it, take it, make it, so
It can make it, take it, make it, take it, drop. It can take it, make it, take it, take it, stop. It's a touch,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  a stop. It can make it, take it, make it, so. It can make it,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  stop. It can take it, make it, take it, stop. It can make it, take it, make it, take it, take it, stop. Ha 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 ha. It can make it, take it. It can make it, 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 take it. Hey ha ha ha. It can make it, make it, make it, take it, make it, take it. It can make it, make it, take it, make it, take it, make it, stop. It can make it, take it, take it, take it, stop. It can make it, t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 ake it, stop. It can make it, take it, make it, take it, make it, stop. It can make it, take it, take it, stop. It can make it, make it, la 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 la. It can make it, take it, take it. It can make it, take it, make it, take it, make it, stop. It can make it, take it, make it, take it, take it, stop. It can take it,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  stop. It can make it, take it, make it, stop. It make it, stop. It can make it, take it, take it, take it, stop. It can take it, make it, take it, make it, stop. It can take it, make it, stop. It can make it, take it, stop. It take it, take it. It can take it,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  stop. It can take it, make it, take it, take it, stop. It can take it, take it, make it, take it, stop. It can take it, make it, take it, make it, stop. It can take it, take it, take it. It can take it, take it, take it, make it, stop. Ha ha ha. It can take it, take it, make it, take it, make it, stop. Hey ho ho ho. Hey. It can take it, make it, take it, make it, stop. It can take it, make it, take it, make it, take it, so. It can take it, make it, take it, make it, stop. It can take it, take it, take it, make it, take it, take. It can make it, make it, make it, take it, make it. It can make it, take it, stop it, stop. It can make it, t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 ake it, make it, stop. It can make it, take it, make it, take it, stop. It can take it, make it, take it, take it, stop. Hey ho ho, hey ho ho ho. It can take it, make it, take it, make it, stop. It can take it, make it, take it, make it, take it, take it, take it, make it, stop. It can take it, make it, take it, suck it, stop. It can take it, take it, take it, too. It can take it, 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 take it. It can take it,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  take it. It can take it, take it, take it, make it, take it, fuck. It can take it, make it, take it, make it, stop. It can take it, take it, jump. It can take it, take it, so. It can take it, make it, stay. It can take it, take it. It can take it, make it, so. It can take it, take it, so. It can make it, take it, now. It can take it, take it, make it, take it, take it. It can take it, make it, take it, take it, stop. It can make it, take it, make it, take it, stop. It can take it, make it, take it, take it, stop. It can take it, make it, take it, take it, stop. It can take it, take it, make it, take it, make it, so. It can make it, take it, make it, take it, make it. It can take it, make it, take it, stop it, stop. Ha ha ha. It can take it, make it, la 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 la. It can take it, make it, take it, make it, stop. It can take it, make it, take it, make it, stop. It can make it, take it, take it, stop. It can make it, make it, make it, take it, make it, take it. It can take it, make it, take it, take it, stop. It can take it, make it, take it, make it, stop. I can make it, take it, make it, take it, make it, stop. It can take it, make it, take it, take it, so. It can take it, take it, stop. It can take it, make it, stop. It can take it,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  stop. It can take it, make it, take it, make it, stop. It can take it, make it, take it, make it, stop. It can take it, make it, take it, make it, stop. It can take it, make it, take it, take it, stop. It can take it, make it, take it, stop. It can make it, take it, make it, take it, take it, take it, stop. I can make it, take it, make it, take it, stop. I can make it, take it, take it, stop. I can make it, take it, stop. I can take it, make it, take it, make it, stop. I can make it, take it, stop. I can make it, take it, make it, take it, take it. Hey, say, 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 say. Hey, say, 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 hey, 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 say, so. Hey, say, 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 hey, say, so. Hey, say, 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 hey, say, say. Hey, say, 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 hey, say, say. Hey, say, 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 hey, say, so.
hey say say say, hey say so, hey say say say, hey say say, hey say say say, hey say so, hey say say say, hey say so, hey say say say, hey say say say, hey say so, hey say say say, hey say say say, hey say so, hey say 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 say. Hey, chân chạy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  chân sa. Hey, chân chạy chân chạy chân chạy chân bay chân say. Hey, chân chạy chân bay chân chạy chân bay chân sai chân chạy. Hey, chân chạy chân bay chân sai chân chạy chân sa. Hey, chân chạy chân bay chân chạy chân bay chân chạy. Hey, chân bay chân chạy chân bay chân chạy chân chạy. Hey, chân chạy chân bay chân bay chân chạy chân chạy. Hey, chân chạy chân bay chân chạy chân sa. Chân chạy chân bay chân sa. Ha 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 ha. Hey, chân chạy chân bay chân chạy. Hey, chân chạy chân chạy chân bay chân so. Hey, chân chạy chân bay chân chạy chân bay chân so. Hey, chân chạy chân chạy chân chạy chân bay chân so. Hey, chân chạy chân chạy chân bay chân chạy. Hey ho, hey ho, ha ha ha. Hey, chân chạy chân bay chân chạy chân bay chân so. Hey, chân chạy chân chạy chân bay chân so. Ha ha ha. Hey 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 hey. Hey, chân chạy chân chạy chân chạy chân bay chân so. Hey, chân chạy chân chạy chân bay chân chạy chân bay chân so. Hey, chân chạy chân bay chân chạy chân chạy chân bay chân so. Hey, chân chạy chân chạy chân bay chân chạy chân bay chân so. Hey, chân chạy chân bay chân chạy chân bay chân chạy chân so. Hey, chân chạy chân chạy chân chạy chân bay chân chạy chân so. Hey, chân chạy chân bay chân chạy chân bay chân chạy chân do. Hey, chân chạy chân bay chân chạy chân bay chân so. Hey, chân chạy chân bay chân so. Hey, chân chạy chân bay chân chạy chân bay chân chạy chân bay chân so. Hey, chân bay chân chạy chân bay chân chạy chân bay chân chạy. Hey, chân chạy chân bay chân chạy chân bay chân chạy. Hey, chân chạy chân bay chân chạy chân bay chân chạy chân chạy chân so. Hey, chân chạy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 . Hey, chân chạy chân chạy chân bay chân chạy chân bay chân so. Hey, chân chạy chân chạy chân bay chân chạy chân chạy chân chạy chân so. Hey, chân chạy chân chạy chân bay chân chạy chân bay chân so. Hey, chân chạy chân bay chân chạy chân bay chân chạy chân chạy. Hey, chân chạy chân ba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 y chân chạy. Hey, chân chạy chân bay chân chạy chân bay chân so. Hey, chân chạy chân chạy chân bay chân chạy chân chạy chân so. Hey, chân chạy chân bay chân chạy chân bay chân chạy. Hey, chân chạy chân bay chân chạy chân bay chân so. Hey, chân chạy chân bay chân chạy chân bay chân so. Hey, chân chạy chân bay chân so. Hey, chân chạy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 . Hey, chân chạy chân bay chân chạy. Hey, chân bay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  chân chạy. Hey, chân chạy chân chạy chân bay chân chạy chân chạy chân chạy chân so. Hey, chân chạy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 . Hey, chân chạy chân chạy chân chạy chân bay chân chạy chân so. Hey, chân chạy chân chạy chân bay chân chạy chân chạy. Hey, chân chạy chân bay chân chạy chân bay chân so. Ha ha ha. Hey, chân chạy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 . Hey, chân chạy chân chạy chân chạy chân bay chân chạy chân so. Ha ha ha. Hey, chân chạy chân bay chân chạy chân bay chân chạy chân bay chân chạy. Hey, chân chạy chân bay chân chạy chân bay chân so. Hey, chân bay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  chân chạy chân bay. Hey ha. Hey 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 hey. Hey, chân chạy chân bay chân chạy chân bay chân chạy chân chạy chân chạy. Hey, chân chạy chân bay chân chạy chân bay chân chạy chân so. Hey ha. Hey ha. Hey ha. Ha ha ha. Hey, chân bay chân bay chân chạy chân bay chân chạy. Hey, chân chạy chân bay chân chạy chân bay chân chạy. Hey, chân chạy chân bay chân chạy chân bay chân chạy chân so. Hey, chân chạy chân bay chân chạy chân bay chân so. Hey, chân chạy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  chân so. Hey, chân chạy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  chân so. Hey, chân chạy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  chân so. Hey, chân chạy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  chân so. Hey, chân chạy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  chân so. Hey, chân chạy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  chân so. Hey, chân chạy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 . Hey, chân chạy chân chạy chân bay chân chạy chân so. Hey, chân chạy chân bay chân so. Hey, chân chạy chân bay chân so. Hey ha, hey ho, hey ha. Hey, chân chạy chân bay chân chạy chân bay chân so. Hey, chân chạy chân bay chân chạy.
Take it, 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 so. Take it, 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 so. Take it, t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 ake it, so. Ha ha ha. Take it, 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 take it. Hey ha ha ha, take it, take it, take it, la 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 la, ha ha ha. Take it, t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 ake it, so. Take it, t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 ake it, so. Take it, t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 ake it, hey ha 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 ha. Take it, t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 ake it, so. Take it, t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 ake it, so. Take it, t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 ake it, so. Take it, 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 so. Take it, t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 ake it, so. Take it, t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 ake it, so. Take it, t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 ake it, so. Hey, take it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 , so. Take it, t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 ake it. Take it, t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 ake it, so. Ha ha ha. Take it, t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 ake it, so. Take it, take it, take it, take it, so. Take it, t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 ake it, so. Take it, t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 ake it, so. Take it, take it, take it, so. Ha ha. Hey ha, hey ha, hey ha, baby ha ha. Take it, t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 ake it, so. Take it, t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 ake it, so. Take it, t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 ake it, so. Take it, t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 ake it, so. Take it, take it, take it, so. Take it, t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 ake it. Take it, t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 ake it. Take it, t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 ake it. Take it, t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 ake it. Take it, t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 ake it. Take it, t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 ake it, so. Take it, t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 ake it, so. Take it, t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 ake it, so. Take it, take it, take it, take it, so. Take it, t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 ake it, so. Take it, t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 ake it, so. Take it, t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 ake it, so. Take it, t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 ake it, so. Take it, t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 ake it, so. Ha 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 ha. Take it, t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 ake it, so. Hey ha ha, hey ha ha. So, let it take it, take it, take it, so. Ha ha ha. Let it take it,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  so. Let it take it, take it, take it, so. Ha ha ha. Let it take it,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  so. Let it take it, take it, take it, take it. Hey ha ha, hey ha ha, hey ha ha, ha ha ha. Let it take it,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  so. Let it take it, take it, take it.
bacon, chicken, what? American bacon, bacon, second time. American bacon, bacon, chicken, bacon, chop. American bacon, chicken, bacon, chicken, chop. American bacon, bacon, chop. American bacon, bacon, chicken, chop. American bacon, bacon, chicken, chop. American chicken, bacon. Bacon, chicken, bacon, bacon, suck, bacon, suck. American bacon, bacon, chicken, bacon, suck. American bacon, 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 suck it. Hey, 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 American bacon, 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 sauce. American bacon, bacon, bacon,
Hallelujah, amen, hallelujah, amen, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen. Oh, ra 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 ra. I for rabakasa, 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 rabakasa. Hey, hallelujah, amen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 . Dunia na lungkol kento to patwa, lungdam ko na to pulakin na nga dihi. Dunia na kisap na kento Jesus to pulakin na nga dihi. Hallelujah, amen, hallelujah, amen. I for rabakasa, rabakasa, rabakasa. Hallelujah, amen. I for rabakasa, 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 rabakasa. Hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah. Sangka mulai nato. Jesus tu sumpeng manu peni le itu ngai nunta sume hallelujah, amen. Hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen. Hallelujah, amen, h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 allelujah, amen. Oh, hallelujah, amen, amen. Hallelujah, amen, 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 amen. Hallelujah, amen. I for rabagasa, rabagasa, rabagasa. Oh, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen, amen. Jesus nung zuiten to mer kilam dan naw lai takin nung zuiten nuam sama mayangan manina. Jesus nuam lo mama hiya chima bangina. Jesus ton kwam nuam citangin nuam hallelujah, amen. Nuam pichang nuam hallelujah, amen, hallelujah, amen. Hallelujah, amen. I for rabagasa, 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 rabagasa. I for rabagasa, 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 rabagasa. I for rabagasa, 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 rabagasa. Dalung sim sungkian sa kamulay namto. Dalung sim panginasi, amen. Hallelujah, amen. Rabagasa, rabagasa, rabagasa. Shari kari kari kari. I for rabagasa, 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 rabagasa. Hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen. Hallelujah, amen. I for rabagasa, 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 rabagasa. Oh, rabagasa, rabagasa, rabagasa. Hallelujah, amen. I for rabagasa, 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 rabagasa. Hallelujah, amen. I for rabagasa, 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 rabagasa. Sangka boleh nauteo, sangka boleh nauteo si sutok. Kyo ina hul na lagi nga sangka boleh nauteo nalung simbang suakin, nalung simbang suakin, nalung simbang suakin. Hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah. Kasiang buah nang totoo pai we bang ginagawa na toba naong nanwa nang naong nanwa naong nanwa nang naong nanwa Amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah, amen, hallelujah. Oh, rabagasa, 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 rabagasa. Oh, rabagasa, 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 rabagasa. Oh.
man na di ngom lo nang au Amen hallelujah Oh hinna ke pe sa man fa so sa sunche Amen hallelujah Kasiangwa Omi Ang totoong impay Ang kibamuan na Lupa Naong na Kadila Nang naong na Naong na Totoong hintay Hallelujah amen sangamuli nauteo hallelujah amen sangamuli nauteo le tungay mo ding khazong amlohi mite nong tai san lai takin jesu winang tai san nirowa mite nang chapiang lo lai takin ang pel thao peding nakiang a jesu ding ni hallelujah amen Aton tong dok sang di Yesus na kiyang lambangil ken song kamuli natin hallelujah Hallelujah tau pa kalunami natate nang makasiyang tong tonong umpia nakasiyang tong pa natate bor panuan nang makamaya bitak kasi suami bitak so kalu natin kaya bitak piyang lo cibangin at saka nung tadi tau pa natate na dehi nang man tau pa kasiyang tong kanuang pay pa kinap kau to di lang kakilom kaya Aman mele kasiyang tau tong baptay de cibangin tau patunin kasiyang tau may baptay na at ang nungtun sa malungdam sukong kogi isuam na lasa na tuwag teke mote si isu mentagam na at ang tuntahe hallelujah na parte songin na nasa na tuwag te songin tau pa kasiyang tau umpia na parte mama song apun pialong sumipitching ha nung tana sa katak to na ungek te song kutkin kakim tau pa na tuwang piang saka nau suat chang nau suat kim na pasong tau pa suat tau na nong piang sala di ne pina kong eni ila ta na la nalen tau pa na nalet na kato tau pa na tate nalon bi ke bote no me nau pang te tunga kalama salama atakin nun tang na tak katak betam lo pa nang mana septe na vang lian pi atang tung din hipol pesuma masang tau pa nang matuman tudang nate kasyang tau tau nong pinate ni pisim nong sang man kalurami ni simin nang man kau te tau kwa pesen naman na tate tong tau patunin kau nei la teu tau patak sa makadam label tam loka salmon di jamendi lasang na tungan nale tau pahina kem pava nang makasyang tawin hipol pesunga top dongin tau pa un top dongin kasyang tau nong makai direin sisan man patong le nat kwa mi jesu na min siang tun atak nakuta kong apuhi amen hallelujah lung damay tau pan sa hallelujah amen hallelujah amen tau pan sa tam tahe no le hallelujah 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 tau pan sa tahe no le lung damay hallelujah amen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  hallelujah hallelujah amen hallelujah amen hallelujah amen ibek pin ding to lai de worship te payun la la khasalai ding yang payun hallelujah ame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 n hi thungen ngai manina sangamune naw to ilungai ton tung ding ina chila sading yang hallelujah amen tunina jesu nang khiang au mai manina kha siang thau hun pe ding yang hallelujah amen ibek pin ai thei tengina to pa mai atakin zong ding yang hallelujah amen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 
siang imin bang chi than ni tun ki thei nai lo hi ai zong ina sangamule nau teo nei tu chi le sa sang ina pasian kha siak tho asup pi thak ten toy menena itek per kha siak tho le sang na mena alian pe pe jesu thu mang ding ya tua palik te ho awulen chin ken jesu palik hi ayo dia na sabi ilung ay tontong di inato pasyani o nariyan ilabi palik lam te chi awun Oh,
Lord,
Hey,
cho Hãy cần chạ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 y cần sai cần cao cần bay cần sâu Hãy cần chạy cần bay cần chạy cần bay cần chạy cần bay cần sâu Hãy cần chạy cần bay cần lái cần chạy cần đi Hãy cần chạy cần đi cần bay cần gió Hãy cần chạy cần bay cần bay cần si Hãy cần chạy cần bay cần bao cần xa Hãy cần chạy cần bay cần chạy cần bay cần tròn Hãy cần chạy cần bay cần chạy cần bay cần chạy cần chạy cần chạy Hãy cần bay cần chạy cần bay cần chạy Hãy cần bay cần chạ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 y cần bay cần chạy Hãy cần chạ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 y Hãy cần chạy cần xa cần ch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 a Hãy cần chạy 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 Hãy cần chạy cần chạy cần chạy cần xa cần xa Hãy cần chạy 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 Hãy cần chạy cần bay cần chạy cần bay cần xa cần chạy cần xa Hãy cần chạy cần bay cần chạy cần bay cần chạy cần bay cần chạy Hãy cần chạy cần bay cần bay cần chạy cần bay cần xa cần chạy cần chạy Hãy cần chạy cần ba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 y Hãy cần bay cần bay cần bay cần chạy cần bay cần chạy cần chạy Hãy cần chạy cần bay cần bay cần chạy cần bay cần chạy Hãy cần chạy cần bay cần chạy cần bay cần chạy cần bay cần chạy Hãy cần bay cần bay cần chạy cần bay cần chạy cần xa Hãy cần chạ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 y Hãy cần chạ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 y Hãy cần chạy cần bay cần chạy cần bay cần chạy Hãy cần chạy cần bay cần chạy cần chạy chạy Hey chạy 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 Hey chạy chạy Hey chạy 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 Hey chạy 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 Hey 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 chạy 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 Hey chạy Hey chạy chạy Hey chạy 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 Hey chạy chạy Hey chạy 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 Hey chạy chạy Hey chạy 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 Hey chạy xóa Hey chạy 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 Hey chạy xô Hey chạy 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 Hey chạy chạy Hey chạy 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 Hey chạy chạy Hey chạy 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 Hey chạy xả Hey chạy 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 Hey chạy xả Hey chạy xả ha Hey ha Hey ha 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 Hallelujah amen sangka boleh na teo aton tunga ilamen seistu tuninete la isang aw may man lungdam tu ko yung hallelujah amen hallelujah amen hallelujah amen hallelujah hallelujah amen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  hay fora bagasara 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 hallelujah amen hallelujah amen amen hallelujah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  amen to pa lungdam ng Jesu kapasieno hallelujah hallelujah amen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  hay fora bagasara bagasara hallelujah amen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  agwal zodin Jesu namin siyang chokong patoy uhi aton tung hi por piasi ton ni khaton na puna por pini sungang gwal zodin tain Jesu nang mantung ni penden tain Jesu nang manglien penden tain o nang makong chupisak penuhi nang mamakong pachim take u Jesu Dunia pai mi malkim kem jam lo mi kem peung jam nang ata he suak talo mi kem peung suak tang nang ata he hallelujah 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 to pao lung dam kaun maban kem peung nang makut kuang manoy sung abeng Jesu khazi mi sa thukong enu hi
อีเฟกปีนาคุณเตลามตุนฮาเลลูยาทุนเบโตตุนอาส่วนยังไงขาดนี่ทุมเซซูมินโตฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาอันนมเทเป็นตุนอาส่วนเจนนี่ฮาเลลูยาฮาเลลูยาอิบิยักปัสยันมินทานาเลวังเลนาตังตอนตุงตาเฮนอินะโตปาอมปีนานัวมินะอากวามาเปปัสยันอินองลองอินโมอินปัสยันอมปีนามุเทยมันลุงดามังตัวเชียงอินะอิหุนเตตัมปีไปตายนะอินเตจีดียำเด่นเกี่ยงกะลุงซิมขัดองลองเปิงใหม่นะตอมขัดองแกนเป็นนิ่งนะอินฮิตังเกี่ยมนะอินบังไงสุนขาเกี่ยมสิแหละอินข้างไงสุนนะตัวลายตักเป็นกู้อินกวนอาทุมเบกกี้หอมเทมออินะกันเอาอาทุมนาเป็นทางบอยเป็นดำลอยเสียงอาเสียงสังโทอีมุสวกตัวเรามอดำโลสวกกันหลุมสวกสีนี้มาได้อินะอินตัวเป็นกะลุงซิมานักพี่ตั้งหลองไงเวอินบางสียำสิแหละอินกวนสูงไอกิมยำสิอินจีขัดกะลุงซิมาผมเป็นอมัยนะอินเล็บเชียของอมิเลมาได้อินะลักโตนาหุ่นเสียงอินลักโตนาอมเสียงอินนูประคัดกินละเดียงมาได้อาชีมาบางนะฮิตเอของทรงกังไงสุดเจียนอินปัสยันอักขิคอมเทโลเตของหำเสียกษามาได้อินคนกวนสูงจดดำลงนาของอมเจียนกะลุงนวมโลยนะอินตัวเต็งทรงปัสยันอินอหวยนางมุสังนาหินจีนไงสุนิงอินะตัวขิเจียนกะลุงดามินะอินอีหุ่นเตอบานสมสวงนี่นะลายเสียงโทกระทั่งอนามุนขัดองซิมเนียงลาเตนัมบัดสมลีละกูปัสยันอิเบลเลอิทหานนาเฮียฮักสัตหุนินฮงหุปะฮิจิอินะปัสยันเป็นอิเบลเลยาทานนาเฮียฮักสัตหุนินฮงหุปะฮิจิมาบังเอิญปัสยันเอเตยมนะอีวากสุกิวากตรงนะปัสยันองเกมองชิงฮิจิเป็นปัสยันสุงะกัมมุเสกัตเตลเซมฮีอินตัวนี้ปัสยันอมปีนาตัมปีงหางอินะอินฮิเชียงโตปางต้นปีนาลุงดำหังตัวฮิเชียงอินทุนหุ่นเลวายอบานอินสมตัวนี้นะไม้ทักทุจักสังนาเสียตวนปูสัมปานีขุดเป็นนาต้องวางนี่ฮาเลลูยาอดิ่งจิลเป็นขัดสวกไก่ตักเชียงนะพอลปีกว่ามาเต็กกิคอมเทดิ้งอดัมกิมเต็กดิ้งนะตุไลตักบุคุลานมาไลตักนะเอยคอมเต็กอากิปุเลียเทหินมั้งแต่กอมการลักปนินะปัสเซียนี่นะจิดำนาทุปังเปียนะให้เทตังกิคอมเทมันนะเบียกบุกจวนเทมันมาพี่ตักนะลุงดำฮีตัวนี้เกี่ยกงดินนายเล่พอลปีทุจักสักดิ่งเตลกาตัวนี้เฟบรุรีค่าสมนิลงานนี้ตัวนี้เลยสมนิลลีlocal bond meeting อไม่มันนะตัว meeting สุงาดูกิเข็นกิเกลเตองจะสักนิ่งจันดาขันนา PLM อินกอลกัมจู PCM มีเชนนัสนาเจลนาดิ่งไว้ตกิไซนา
General Mission Department อาเสียขัดข้าสุมโตเจียลดิงินะตัวนี้และสอมนี้และลีกุมเข็นสัตนากินฮีเจปีสินมั้งตัวตักใจนะ UPCI Tennessee District คริสต์มาส for Christ ดีงานนับนาดิเซมบาข้าซ้อมและสกีนี้ตัวนี้และซ้อมนี้และทุ่มเบสากุมาสมปีงาจ้าดิสิกไปนะองพุลังนาวดุงจุยนะดอลลาร์จันนี่และซ้อมกียรติคักดิ่งนะกิงไอสุนาเสียคูปินองวานดิ่งฮีเบียกินทักไว้ตกกิใส่เบียกินลำนาดิ่งตกกิใส่นะเจยอนบิลดาเตเลไว้ใส่เตโตอุ่นมันล่างไทยเป็นคาตาเสีย
กิจมินสัมปานีนะทุกหมายทักหมัวไก่ส่วนสุมพิอาไปส่วนมาเตสุมพิอาสุงินะลาจงอาศัยเต็มน้องเกี่ยงลาเสียป้าเสียทางสัมปานีฟิวรีคาลตบนาตัวนี้เลสอมนี่เลลีเบียกเปียงนานวมตะกนะองเปสักขาลำกิลวาเลลุงไตตะกนะเบียกเปียงนางลุยเทสักอวังเลียนเจสุภาษิยนตัวลุงดำถุยกองมาซาฮีเจ้าตาเตตรงอนบนาพาทักนองตรงตาเห็นฮาเลลูยาฮาเลนวมมะมังเอไม้ทักตะกิไซนาตูนี่อาดีนะอีเวกปินไม้ทักอย่างเอเอเมนเอ็นนาวอับดิ้งขัดอมินาตัวทรงไม้ทักมาหินเจ็ดเดนเตเสียปีปาขุดตรงต้นนี่นะนาวอับนาทรงอมเดมันนะตัวทรงอิลุงดำฮีอะไรตัวนี้ซาตาบังตะกินะคุณองค์ศักปาดังเซียนเปล่าปีอะฮีขานวักดีนะเรเวนจินสวานเสียสวานอะฮีไม้นี่ปีหุ่นองค์ศักดิ้งเละหุ่นองค์มักไก่ศักดีนะป้าทังกูคูบขานวักนี่นะเรเวนไมเคิลเลียนทุยักสังนาเตจมสุกเด็ดเด็ดนี่นะสนีอันตันทุงเอ็ดนวมไทยมาไม่นะนาปีตักนะเมียงซาวิสจะเพียรยังไงสนีโมตุนนาเป็นเฮียกิกวลเดดดาที่นี่ฮะมีไปนางองเคียลขัดกิบอเลยนะเฮียลามกุยใกล้ดิ้งมาบังหิวไงไปไทยแต่มอเสมาไม่นะเห็นคิดดิมสิเสียมอแต่ไม่นะไปสุนเตนวมกิสายกิสวาลินไปลุกขักดิ้งกิดิบก็มาฮีจิตัวขัดจองยาพาพาไงเห็นนะฟิวาริสอมนี่แหละขัดนี้นะป้าจินขัดขายจูเอสซิติเซนอินทาวิวองป้าเสนะตัวจังตัวนี้ไม่นะป้าทางได้มาไงนะจูเอสซิติเซนไลดัลปีหงไงนะจังไงนะฟิวาริสอมนี่เลยนี่นะเสียลังเตนูไปนะซิติเซนไลดัลปีอากบเป็นองเอาอีมันนะกำมีสวกทักเตะเอาอมเทเตะตุดเราปันติเฮนล่ะคุณบรรณาต้องป่าต่อยนะไปคอมดีนี่ฮาเลลูยาอุ้งดิ้งดีบ่เดนเตะนันโอเชียดูเตะอักตุองเนลเสด็จดิ้งฮีเอเมนตัวปารุวังเพียกสักตาเห็นไอลงดำมะมาฮีเอ็นกำมีกำสาสวกเตะอักตุเนลเสด็จฮีเดนเตะนัเตะกากบ่กิลำดังมะมาฮีเจียงนะเจไดที่ไวฮอมนาโตจานนี้ฮิปามอจานนี้ฟิวาริสอมนี่เลลีนี่นะโจเลียโจตังกิดเดมนาอมินะตัวปานไอทุ่งนาเตงดองนะโจเลียองอาฮีเลียงไอสานเฮนะโจตังองอาฮีตังเลียนปีเตอมนามุนองดุเฮนละคุณเป็นนาตัวป่าต่อยนาเป็นหัวมังเอองดุเฮนองมุเล่เฮ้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 โอ้อิโซเลียเป็นสันสกุลละมาโมเฮ้ยหุ่นองะเตะสั่งคนละหุ่นองะเราเตะประตูปาสังเสรีนักพิทักษ์นะลงดำมาเฮ้ยอามาบ้านเตะทุ่งนาพอกสังนี่นะกำปุ๊บเซตไอซูเอสโซมีอะกิเดมนะไปโตลายด้วยมันเลยนะจัดเตมิดเตะโตปานหอยมุสกาอาขุดมาเตะสังอามัดไปเร็วอ่ะมันนี่เสียวทำสักคนเกยมัดไปเร็วเลยมั้งเดินอีพอลปีปันลุงดำหนาอีเกนดิ่งตำหมาไม่ฮีโจเลียต้องใส่บ้างนาวซานินไงนะยาเท่าวินงาขินฮีมอกำปุ๊บเลยละตุนอธุมไว้นะเดียตายโตลายตะกี้เอ้ยแม่อสัตว์มาลายตะกี้นาพี่ตะกี้นะทั้งเงินนาโตนงเดลดิ่งเฮียงลงดำห้างเจียงไงนะปาทองเซียนมวนเต้นตัวปาตัวลุงดำกูนายนะสนีอันตังทุงเงินเตะอลิมะหล่นบ่อยอาขุดตรงลิมะไม่นานูเปานะเขามาเอาเป็ดอันบังเลยสวนเทนะเนี่ยบอกละเสียมตัวอันหัวละเสียมตัวเฮนะกิลตุยตะเขนังฟ้าเฮนะอลงกุลนาเตียวเลยทุพาวานทุพาอากิสัมซุมไวเข้มเปิวองค์หนสังนาโตตังไอบีไอเดียงนะ
Jesu pasien sa tao ni sa tupang piak saktahin ilung damma mahi nak pitakna ang tangyang chiang ina tu ni pulpit ongzep sakahi pazen lian thang ten kwan tang dam muan zo zo pi kum thum le lian yang lim ching kum khat suana lungdam ko na china pulpit ongze mina ong buai pia hi anu gel ching tu na pita ilungdam hi pulpit ongzem ten kwan bat de nei te to pan chidam na khan sana thupang piak sakta hen lungdam hi chiang ina biakin ong puasak den biakin kum khat sung ton tung tu kum tun ni som ni le kum bit sung puasak pa thang khan gen te zong na ilei tang nei hi kiak ong mer sak zeon go khup tuang te zong ina himuna hi kiak bet ding tawan lak sak apatung thang sa tung te tung ai zong ina nak pi takina pol pin lungdam na thui pulak hi to pan thu pang piak sak ki ta hen en lungdam ma ma hi zak sak ding tua te hin china sumpi ong don sak ding te amai lam zon dina zata na lian pi to kong sami padal lian pa thang muan lian pa go khup tuang te amai lam zon dina jesu mi kong sama mi pi te khat vei to pa za tak nan khom di ni ale to pa maya thungen kun khom ni lungdamong to pa anisim ahun simina kote tamalawin to pa nong ki thua pi dena o zani takin ka vek pin nong lum saka jing sang nong phong kim chiata na biak biak chong da to pa ong sung tan pin biak na pai na ong nei thesak wanglian to pa o na tunga lungdam kong kong ya tu hi chidam na ludam na nong piak sem na guile ga te sung panin to pa sumpal ngon na mi te na mang ton pi sela tuin to pa ni pi sum pi te se so ma khat te to pa na mai no to pa kong ton piu hi hite akizat na ki sek na to pa mui tu le mui bun dingen sathau ong ni saken la asyang tho anam tinu san sakta in pol pisunga chidam na ludam na taksadam lo te dam nang piak saken la khalam adam lo te dam nang piak saken la piak khet na hanga nga thena thupa nam chin kem pe zeon tanu ta pa te tu ato pang piak sak nyat ta in namite adingin lungmon na khamon na nang bek ka kengak nau na hi manin turin na ta te o to pa nang to pa ni simin lom ta bang ki khol den ding kalongul ngia tu hi na kem pe to pa nong zo pi na to lungdamong piak khet na nam chin te namin than na thupi na suak hen lungdam kaun na Yesu na min to thungenin nakhuta ko nga pu hi amen tàu pa songa chỉ to thả là không nè Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ để không bỏ lỡ
หลังไซส่วนมอไม้ทักมัวอินะทุจักสักหนังในเข้มเปอุปเสียนทุพังเปียกสักตาเฮนอินะบานสมสวงนี่นะนาวอัมนาจีนี่นะเสียพี่ป้าเจสูมินต่อสัมกีขิปานี่ฮาเลลูยาฮิลาปีเป็นสักอดทินตัวเตเบที่เราหม้ออาโซลฟาลักกิตัวอร่อยจังตัวเตเป็นหม้อแม่ก็เขาไปเตะครับแบบฮาเลลูยาจีเดียวเลยแหละยามสักสุกเดียวหม้อเก็บไปเลยฮาเลลูยาจีเป็นแค่นั้นทุกปีสักมั่งเจเลย1%นี่เตะจังลุงทำให้ปอดพิเตตัวปันทวงเปลี่ยนนะตาหนูเหยโนตาปัดเหยโนอินเนียตัวปันองเปียกาปุลปิตาปัสยานางสุงากาบเทนักวานองเปียกเป็นกำมันพันนับเป็นขัดที่มันเจริญกันซาตานกุศลพิโลก็เจียงองบอลปัสยานางว่าเป็นอ่างตั้งมามันพากิสมาไหมแต่มันตัวนี้นะนาวาบดีเตฮิไลตะกาอามินสงหอยหม้อจอเซฟจินหอมเลียนหม้อนูเลปาเตปุลปิดลำจวนเนี่ยนะเปเซียนจะต่างนาตรงไปลาตัวปากแข็งอาบนาทุปีตั้งดีเดียงเลยตุงอาตาเตียกยับหรือว่ามังทังอวากไว้ต้องปีตะกมมาตะเลเอเตนี่อับตักจังอาตอนตุงนุนต่างนาวานกำอตุงเหียดเดียไปเหียทุมากิบับตายเต้นหุบนางาเดียจะกิบับตายซาอามาปิลนาเสียมนาเล่เข็นทีนาลุงสิมปีจินนาเนมาอุบนาเนมา20%แข่งอากิอาไปมันตัวนี้นะลายเสียงทูมุนขัดทุปีก็สั่งมาขัดกงสิมฟัดเดียตูจิงสังกลุงสิมสุงาองมวัดขัดอายาจอนาเลียนเยตเนวลีสุงาจอนาเลปัสเซียนเกี่ยวนาเฮียเลียนเนวตอบนาเสียวนี่ไงตอบนาสุงาสมบีนาของตัวฮีเลเกย์ไม่กันยังตั้มปีทำโลอาตักลำเล่เวลำขุดนางอนอาเทโลอาเทนายโลนาวปังตูลซาเลตูสมนี่สางอาตัมโซเตนาอาเลียนมาเนี่ยนะไม่ก็ปีป่าไม่สโลดิ้งไกเฮียมจีนอดองฮีอาป้าไม่สักนาเป็นนาวปังตูลซาเลตูสมนี่เอานาเวลำเล่ตักลำเทโลอีบังดานาอากิโตยเปล่าจงเปล่าที่ไหนลูกจีนี่ไงตัวเต้าหน้าเต้น่ะเป็นจุดนาวปังเต้ป่าไม่สรุปเนี่ยจะปัสยานินนาวปังเต้ไอ้ยินมาเสียทุบป่าเป็นหัวมาเลยตัวอังวางลายจงตัวไปสุ่มมันที่นาวปังเต้เป็นกระเคียงไปที่ข้ามเฟดกิจุนอามาเอาเต้กำนัดเทดูว่าเลยวานจุงกำมีจีฮาเลลูยาวานจุงกำไอ้ยาวานจุงกำอันนี้ไอ้ห่าฮิลายตะกินาเนี่ยนี่ก็ปีเป็นนักยาเลยเต็งกันเลยตูลสมนิวาลอภานาวปังหมอนั่นเองลูนั่นเลยอักยาสติไอ้ตัวนี้นายหลายตะกะปัตตวงเลนุกิมเต้นอัตตานีเป็นอามานาโตปุลปิตองไปปีนปัสยันยังอาบเทนาอินเนตักเตที่เป็นอารมณ์ดังมาปัสยันอีทุบายงานาอีอานังนาตานาเล่นังมาอุมนาโตวานกันมาตรงเดียฮีแต่มันตัวนี้น้องนาเป็นองค์สัตปีนาองเงะใครเว้ฮาเลลูยาหนูแต่ป้าเจ้าเหตุการณ์นักกียินมาหมอกสมานาอุบนาวนักำตานาวปัสยันนาอุบนาวนาองเงะกินตัวองค์สัตปีอามาองเตเลองค์สัตปีเทนอนโลดีไอ้มันอินตัวมาตัวปานบางมาเสียนาป่วยนาละกะอมลบาอามาขุดเสียงเจ้าสุงาขังเล่นตัวนี้นะ
แต่นากงเกนมาบังนาวปังเตียบเดียกันนุนต่างนาตู้ปานงเก็บเป็นก็มันพันนายาเกยจังมันพันตักดีนะจีชูมินโตตู้ปากอาบนางนี่ดีหินตัวนี้นะพัลตกานาวับเดียองไปปีลายเสียงทูมาส่งตู้ไปสุมาส่งอามาจิรุเซนมาไปยินนักอาบหุ่นนักอาบไทยเว้ตัวบางมันตัวนี้นะตู้ปลาเขียงอาบนะทุกปีตั้งในเวกปีนองดึงุนลามีปีเตตู้ปลาสะต่างนาอินต่างโจเซฟจินหอมเลียโนนังมันนันูและนป้าส่งปัญญาโมเนสานนงสวากาโมนาอามายสักทีองกุมปาเยซูขจินักิสัมไอมันินตัวนี้เสลพานักเห็นเตลเทมาเยซูปัสยานาสังอาเยซูมันตะกบับตายาข้าเสียงทงากำตอมปาบาตุยเล่ข้าเสียงทโตนับเปลี่ยนทักมาดีอินตัวนี้นางแก่มุงจังดีอินต่างโจเซฟจินหอมเลียนนาวความมีเยซูขุดควงมในสวะเยซูมันมาตะกงอาภิตัวปันทุบังเปียสตายตัวนี้ก็มันตัวปาฮิโจเซฟจินหอมเลียนตัวงาตัวปาวางนานีบางต่างเด่นเห็นละอาปุ่มเปียลงสิมปีสงาปัสยานไม้พาและมีแต่ไม้พางานูแต่ไม้พางาตะปาสวะกันละมีปิลมิเซียมตัวปาสวะขังเลียนาตัวปาตินาบังกาลสวนปัสยานมิจัดมินทังดีเบกทำลวินตัวนี้ตัวปามะมันอนุนตากตอนตรงนาสงาทุพางเปียกสักเห็นละเสียนาบวยนานำกิมละกะองเวนสักดีเงินเกมาเสียไม่กลินต่างโจเซฟจินอมเลียนนายความมีเยซูขุดควงไม่สองกงอาพีตัวปานทักินทุพางเปียกสักตาเห็นทุกอันนายเวกปีนเองทุกเทวกปีนทุกขีปานี้ตัวปากะลุงอดามีนาตาตัวปาต่างโจเซฟสินหอมเลียนตัวปานังมาขุดกวางมันงาพีนาตาปาตัวตัวปานังมันทุปาตั้มปีตะคงเปียกสักินละอันนั้นต่างนาตัวปาอนุปาเตนเก็บหนัวมาอามาส่งตัวปาเสียนาบวยนาละกะสู้นินจานังมันเก็บสักานูเตนบวยปีละว่าตัวปาเก็บหนัวมาเบิกทำละว่าปุ่มปีลงสิมปีจิงคันสิงานังมาไม้พาเลยมีแต่ไม้พางาทุปาตั้มปีตั้งอาเบิกทำละว่าตัวปาซันดี้สคูลาอไปที่ตักเสียงตรงซันดี้สคูลาไปยาตัวปาเสนังมาทูสินตัวนังมามินทางสักตะปาปิลนาเสียมนาจีมนาเละตัวปาทุปาน้ำกิมตัวปานังมานทุปานุเปียสักนังมาขุตะกงอาพี่ตัวนี้หุยเสียตังเสียละกะเสียนาละกะนาสนาละกะเลี่ยมเทนาละกะตัวปานังมันเก็บสักินลานาตะปาตุงะนังมาเนสมเลียนปีตักตัวปังตุงะนังมามินทางสักนังมามินทันตาดินทุปานุเปียสักดินนาความมีเยซูนามินเสียงสุสานทังนักขุตะกงอาพี่ลุงดำเมเลเวกเป็นนัตุกิกวาวเฮเลลุงดำเมตุปานตัวนี้นะ certification of child dedication หลายปีเดียเฮียฮิเลสาโตอากิอาตาฮิอาฮิซงเปเสียนงเอพินาโตเสียคูปินงบอสักเจลินะหลายอมนักอัลอามาตาวันด้านนั้นก็ไงสุนินลุงดำมินอามาจงลุงดำก็ฟังโจเซฟต่างโจเซฟจินหอมเรียนใหม่มาแต่ให้หลายตาข้าเดวิกิลุสเขียนเทนะเดโอบาร์เป็นเฟลราคานินนี่ตัวนี้ละซ้อมนี่ละดีปัสเซียนเละมิเสียงทุกเตมายาตัวปาเยซูคริสต์มินโตกาพีตัวอหิมานินอปาจินเคนตัวและอนุเนียงและกิมตุงาฮีนาวอาบนาหลายปีกับปีฮีนาวพังเตกะเกียงอ่ะคงไปดีขามเกยุนจิอหิอาตัวนี้ฮิไลเซนตุนเยซูมินตัวเซนให้มาทุสักเงินนะตัวปัจจุบันอย่างสักเงินลุงทำให้ลูกไว้เฮ้ยตะการหนาวแบบตะเตะข่าวมองหม้อกิโลหม้อไม่ตำพิทักษ์ของนี่ไรเนาะ
nào ngáp sakai zon mate anu le pa theong ham phai in aban zum suang ni na la Ivan in nuama achi samni Hallelujah. Den khave nong mukin wa ko teng ayang na pasian min phala chim ngiat lo Paul pi hi man lung dam ma ing pasian min phat no ma sama ma worship chang te hang jong lung dam ma hang in Ivan in no ma chi to pasian min phat nang nei nung Lê
ขังโนเตเสียมมาเอยินะอีคนปีปลายม่วงนะดิ้งอินอีเฟกปีนดิ้งเท่านี้นะจังดิ้งขัดยังเท่าเลยอีเสียป้าหุ่นอับยานี่ตอบดงอามันองเล่นดิ้งฮีคุณเป็นนาโตอามานี่ฮาเลลูยาตัวปานองอีที่ขัดชีแลตอนตรงอินจีดิ้งมั่เนาะตัวปานองอีที่ตัวปานองอีที่ตัวปาเจสุนองอีที่ลงดำเมตุนายคิวตัวปาถูหุ่นสังเทดิ้งตัวปันดำนางเปียนะชินาตั้มปีคองซะตัวไปจังนะกิมูยนะริฮับของไปเลี้ยงซงกิมูอินโอ้กีอดัมพี่เวงเงจีอิงไอชุดเตอิลุงดำมาเฮ้ยขัดเวทเอเบกอิกิมูเอนุนตากนาเบกอิมูเชียงนะอิลุงดำนาซงอมคนโลเวโมปัสยันทุกฝ่ายสานนาซงกิเตลคนโลฮีไอซงอินะตุนีบังไอเต็งตัวปันพระลามมอนวมสมามาอากิเปย์โตอากิตุงเดียนโตอากิไวเดียนโตตุนนาโตกิของคาเลเจียไอเนนโตบังโตฮีนะอีปันมุนตึงอีลากเจียงนวมมาอินตัวสัตว์ดงปัสยันพัดให้เดียหุนพาอิงเป็นปัสยันหัมพาให้เราหัมพาฮีตัวหัมพันนางเปียโตปันมินทันนางตาเฮนตัวเจสุมินทันนางตาเฮนตัวเจสุกิพัดตอนตุงตาเฮนฮาเลลูยาลุงดำตัวฮีโตปานี่ดังอินะนากิอานายนะหุนข้องในของอานายตูเตปัสยานาดีไอ้นักเลยในของเอเดนเราอานาเวทเราดิฮาเลลูยาฮาเลลูยาเกนเวลนายอานาเวลเราอิลามเลยตรงนายเอ็นเราดิอีกิขบเลยตรงนายเอ็นเราดิไอ้เป็นต้นตัวกิขมเตเวอาเมนฮิลายาอีกิขบเป็กไอ้กิขมฮิโลสางอินะนัเซนเตนัเซนนาบริวากนะปัสยาพัดพัดเตยังไงขัดเวเตเบียกินสุงเป็กนสายฮิเด็กเรานุ่งอินไลกงอาตาสมารีมีหัวอิจิเป็นเจสุนอามากิเยนนะไอ้เวตัวอะไรปัสยันเฮปินะตัวซัลเลียนมองโมเซียมพิเลียนเตเลวีมีเตเฟรชไซมีเตจูรามีเตอนุเซียตสมารีมีหัวอินอามุเตอปวกกลุงสอมินะทูอิเงนะจินาเตริทูอิเงนะอิงเกตอามันกะตูงำนอนเลยเกยงบ่พูดพิดเขากะตูปะงำลวินปัสยันอินาเป็นอันนี้อัตอนตุงไงตัวจังอ่ะทุงเอ็ดนาปัสยันมหางาดัมโลทุอิงเกตสักจังอินอดัมโลเตนตัวหุ่นเด็กอดัมดิ่งกิลำเอ็นเกเห็นจิโมไงเป็นอิงเกตสักชุงเบอดัมดิ่งกิลำเอ็นโลดิ่งตัวปันดำนาเป็นอัมหุ่นในโลอัตอนตัวดำนาเป็นเทนักเสพนามุนนังอนดำนางเป็นเทฮาเลลูยาโมตัวฮอลได้นังอนกิดำวัดเทเบอตัวปาคุเป็นนาตัวหมวกเสียดีนี่ praise the Lord ตัวมันนี่นะปัสยันอากิเฮลโลปัสยันจีเป็นเตลเลงโมองอินนาลักิเฮลโลองดำสังนมนาต้องเบียกันสูงเบกิโลเมอิโตลายนังนักกิดำที praise the Lord ไทยสนะสายาไอทักนังนักกิดำทีว่าโตปันเป็นหวงเปลวเลยเสียทางโกซีดำโลยนะทุนักพิตักเงสักินกับเตละสมกัวเล่เกียรติไอตัมโมสมกัวเล่สักไอจุตัมโมดิสิคอมปีหินเตตีปังไงเบคอนเฟรนซ์พิอาเตตีปังเฮโลดิโวชั่นอะเตตีปังไงเบอามาดำโลเวดำโลดานเป็นเสียวันเต้นจงเทโลอาศัตังละโตละกิเลมโลหอยตัวนโลอาดัมจังอาเตตียงปังเป็นกัลุงสิมาตูดง
จำแต่ไงอดัมจังเตติกับปังอาตัวปากันนัดดิ้งจงกระเทยเกียกันนัดหุ่นดิ้งจงกระเทยเกียน้องดำสักหุ่นดิ้งจงกระเทยเกียก็เทยเราหลายตั้งน้องดำสักยี่จิโมกไอ้เว้ตัวพันโมอีกกินเราหลายตั้งดำสักยี่อีกกินเราหลายตั้งหาวสักดิ้งเฮ้อามาไม่จนหนักเลยโมอาหุ่นนมเราตัวปันอาเปียกนบแต่เปียกฮิเลียนตัวมันเห็นตัวปันไม่จนเป็นทุบีฮีนี่เลขาเตนายเตอาณาลูดิงหางตัวปะอาณาจะดิ่งยังตัวปะตัวหุ่นตั้มเปียจังเทยเมียมไปเบียกเปียกน่านี่เลขาเตนายเตตั้มจังเทยทุบีฮีนี่ปีนี้อาคัมปนีควนเตนอาดาบลาสุมงะอาซาทุมนี่งานนี้จะขัดอ่างเล่นี่ปีนี้เตจะทุมนี่งานนี้จะนี่อ่างเล่นี่ปีนี้เตจะกุกตัวมาบางอินาปัสยานาดิ่งซงในตั้มจังเซมเตโตปันทุปาปีไอเวอาซาทุมาปีไอเวกิขบของในนี่โต๊ะจีบังอมเทลงขานัดเสพตันอโต๊ะเลยไอ้เด้เป็นสวกธรรมนี่ดังอย่างไรหุ่นปีกษัตริย์นี่คงสอนลามเล็กไว้เจ้าเลยอะไรใส่กับหุ่นปีนี่เกณฑ์ละกะเกณฑ์นกตั้มตะบัวไงจ่ากะลักเขียดจงหิจะพลายฮิเวนสิตูนตัวหนอแหนนอนหรอลามดิในนี่หุ่นปัดเป็นนี่ต่างในกัวหุ่นปีไปจงพะโบโลปัสเซนาสนักเลยมั้งฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาอิสานหักจงพะโมโลพีลามอินสานหักเลยมั้งปัสเซนินเอเตอันองเป็ดิงเป็นองปวกดีเอาไงอันนุงาตูปอกลามลุกเต้นเป็ดลมตะกิลเกลเวนต่อจินนักกิคุมดิ้งอันห้องเลยสักทีเว้ยตัวซาปัสเซนาเซมตะเย่ขัดไปเวทโมเอ็นอันหวนที่ต่อบังเจเลก็จะเลยต้องคอลเลยต้องหอยตะลุมเลยเดินละวายในห้างชี้นะพ่อตัวแต่ของไงสุดๆเลยลุงคำเลยขายในไอ้ไหวในของมันอ่อนไม่เราปัสเซียนินเองานาลูอามานะเซนนาปัสเซียนินทุบีซาโซตัวไอ้จังตัวนี้นะปัสเซียนอานาโซนีฮาเลลูยาในอานาเกนีเอาเลยในงาซาเทนagain ปานเขียมตัวเราดีฮีฮาเลลูยาฮาเลลูยาคุณเบงมาสินวัวตัวองกิบสักสินวัวปัสเซียนทุเป็นเขียมตัวเราดีตัวนี้นี่ปีเป็นไม้จังตัวนี้เป็นพิวริสอมนี่แหละงาหินตัวนี้เกณฑ์แค่นี้ไม้นี่ปีเป็นพิวริสอมนี่แหละงาหินสดตัวนี้อินเสียส่วนไม้นี่เป็นนังจังเอาจีเทียมเราตัวนี้เป็นตัวนี้ลักกี้เทียเราตัวจังทุนี่เป็นปัสยานาดิหุ่นสังดิยังตัวปามินทันนางตอนตุงตาเฮนอีพอลปีเป็นตัวปาลงอินมางมปีมาเฮยอีทุกเงเหล่านางอนตัวปาลงเปียจานเนี่ยโจเลียโจต่างบังเอ็นเทขมันโลเวจึงมาแล้วคิดจองเงี้ยแล้วกว่ามาถูเงินเราอากิงอาจจะคิดจองเงี้ยเลยนุปีจีชอบไหมป้าพี่พอขัดเต้นบังบ่โจเลียโจต่างชิลายเทไหนเลยเขียนนะไอ้นวมมาคุณแบ่งแก่ตาล้อมแต่พอขัดบังบ่โจเลียโจต่างชิลายใช่ไหมถูเงินกี่ตักว่ากี่ตัวน่ะอีเงี้ยเราหนังorangเปียตัวพามินทันนางาตาเฮอีเงี้ยเราหนังorangเป็นวมใจสุมินทันนางาตาเฮองอินนักจังตันโลฮีใจสุมินพัดตอนตรงดียังลายเสียงทูซิมนี่นะตัวคิดเตะยามนะตมโนอินไอดิ้งลายเสียงทูซิมดิ้งเป็นน้องขาเทวะเละนังนักข่าวอุ่นล้าขาเทกิเลจงพมเกยินอิทุลูตุกุมอิทุลูเป็นตัวกเตลอิเตลเฮียฮีเป็นตุกุมาอิปอลปิทุลูบังไอตาเซ่เกี่ยงปัน SF ไปเวียกีฬากีฬาใช่ไหมอินทุงเอ็ดกว่าว่าเสียไม่เกลินปอขัดเตดองไงมั้งมอสังนาเทยโจเจปอขัดเตนาเทยมาใหม่เนอะ
กอลเป้าหนังวันน่ะสัมเสียนน่ะปันทุพางาจีอาเฮียฮิวงกอลเป้าเห็นนะตัวเห็นนะอิทุลูเป็นตุนินตัวเด็กตะกาแกนนัวมิงเงนุ่งโซนาแกนนี่ก็เชียนุ่งโซนาเป็นตัวกะลุงเสองอมซอยมันนะตุนินฮิเป็นเตลลูจิคังอาทิตย์เตลลูจะได้วินะแกนแรงอูดอิงลายเสียงทงซิมนิงช่วยกิ้งนาเลียนสมนี่เลยทุกมันเองอ่ะไอ้หางอินปัสยันไอ้หางอินนัดเต้าปานัปัสยันบาลามทูงายโลหิเต้าปานัปัสยันโนเตหงอีดไอ้มันินจิตายไหมโนเตองอีดไอ้มันินมั้งอีดน่าเป็นบางจะคุมบางจะเลียนสัมเสียนน่าเป็นโนเตอาดิ้งอินทุพาอินองไลสักีฮาเลลูยาฮาเลลูยาคุณเป็นอัตตัวทุพาสังเสียจะกิบสักเสียจะดีนี่อันนี้นะ numbers กำลักวางรามอกันบังคับอาร์ตใครกำลักวางเรื่องส้มนี่เลยแนวส้มเลยทุ่มส้มเล่นส้มนี่เลยแนวส้มเลยนี่ปัสยานินบาลามกี่ยงอ่ะอามาอุเตนจุยกันดีฮีตัวมีแต่ทุพากิเปียฮีมันินนัสัมสกันดีฮีอาจิฮีอามาอุเตอาจิเป็นมบมิลเลียนเตฮีอาตัวมีแต่จีเป็นอิสราเอลเตไอเกี่ยมนาในคอมนี้ตัวปาลุงดำงหุ่นนวมตั้งสังสกินน้องอินาทุกิกุมดีฮีองป้ายเฮลโลในมันกัลลูมุดจำฮีก็คอยเหล่านี้นังอ๋อเนี่ยนั่นอินากิบฮีโอ้ตัวปามีแต่ขุดสงเอาตรงดิ่งน้องเด็กเกฮีมีแต่สุขคักดิ่งน้องเด็กเกฮีฮิทุกิกุมดิ่งไกมันตัวปังกิทั่วปีนอาลัมดังตักินองจังอินเจสุขจิมันตัวทุกองเงินฮีนวมตักินตัวนี้ลงดำเองบาลามจีเป็นอาเขียนนาเป็น destroyer of people มีแต่อสุสิปาจีไหนอามินเขียนนาจงบาลามอ่ะหอยลงอันนี้นะกว่ามินามยามจีเล่มีเดียมมินามฮิดิ้งเอาหมอตำโซอ่ะไอ้จงอินะเกย์ริซัสกับอลนาเบลขานานมินามดิ้งมุสลิมมุสลิมเตอีเจ็บเตนะปันจงริซัสกับอลเลขานานมินามฮีจีอามาอุจมเตเวตัวมันนี่นะเกย์อีสักเจชันขานานมินามดิ้งจมเตอิงอาป้าเป็นบอยล์ฮีนะอามาเป็นเปโตรอะเตงูฮีบาลามเป็นอิสราเอลเตคำสั่งฮิลวาอิสราเอลมิซงฮิลวีอายังอ่ะเจโฮวาพัศยันคำสั่งนั่นเองพัศยันอาซัดอาฮีพัศยันคำสั่งอาซัดฮางอ่ะอิสราเอลจำเตโลวินาวุนแก่โลฮีบาลามเป็นมินพัฒนาเลสุมเลปายอดีตมะมีฮีมินทันนาเดลัวฮัมพัฒนาเดลัวสุมเลปายอดีตมะมีฮีจีเป็นองไม่เสร็จไงบาลามโมบาลามคงไม่เสร็จดันอากิเจียนนะเสร็จเลยบิมกี้ไม่เสร็จกูเซเลยโมตัวเป็นทุมัสอิสราเอลมีแต่อียิปต์นี่ได้ไปเฮียมีเดียมกัมจางเลยะสวกตัวมบกำอัตุนโตดิ้งอุจยังอินมบกุมปีบาลักอจินอิสราเอลมีแต่ลาวจีตะกันลาวไว้ฮิเดกะกำมังลุดเต้าเล่ฮิเดทัตังเป็นฮาจิตะกะฮาดินะกัมเซียลทัตังกัมเซียลทัตังสัตังจิขาเฮชิเอวมาทันกวนเลาะในว่ากัมเซียลทัตังปัวอินฮิเดอักฮามเสียดเกลองโซโลดิงานัสเซตักินกะกัมองสุดกะกัมองทัดขินดิงไอมันนี่นะฮิเดอักฮามเสียดดิงกะจงดิงฮิจีอาอภิยังไอเวมอบิจิเป็นหอยโลลิมเฮมบป้าเป็นมบเปลี่ยนนาป้าเป็นลดยาอัตปะอัตนูอูเป็นตัวอันไหนอุเปลี่ยนอันไหนอุขังไอ้เว้
โซโดมเลกอมรานูเลนูปาเลปากิเตงเขียลตานูเลตาปาเขียลเสียนมานากัมปนาเปียงไอ้มันนี่นะลดเต็นกวนอสวตากห่างินอัตายนาวะความอมลวาอัตนูอินอัตอปาจูคำสักินลุปียากายามีเปียงมบสวกิมบส่วนเลขากลิมเป็นปัสยันเปียนเจียโตกิตัวกับอเปียงมินำฮิโลไอมันนี่นะปัสยันนินงมุดาอินอิสราเอลเต้นงมุดาฮีตัวมันนินตุนอีเปียนทักดาจังมันเกยเลนี่ตบนี่จังอินะมบเตะกิสวกดีฮิเลอีเปียนทักดานอีเปียนดานปอลอีเปียนดานอามันมากิสามเยมีอาหารและหาเราทุตัวมขัดเยตัวมันนี่นะมบมีเป็นปาตาโมนาปนาเปียงมินำขัดที่มบกุมปีเป็นบาลักฮิตาฮิตัวมาตัวจังอินะฮิบังอ้อมตักจังอินอ่างไอสุดๆเลยโอบาลามอจินทุพาอเปียกเต้นทุพางอินอาซัมเสียเต้นซัมเสียนางไอจังอินะจีนไงสุดนาขัดองเนยบาลามซัมเสียสักนี่ไงอิสราเอลมีเดจ่าอิสราเอลมีแต่เบย์นั่นยังไงสุดเนี่ยอาเบย์นั่นยังไงสุดจังบาลามินซัมเสลเบย์ดิ้งไอจังอินะบาลามซัมสักนี่ไงกำสังบาลามซัมสักนี่ไงซัมเสียสักนี่ไงจีนสมานี่เว้ยอาซัมอุเลียนเล่ส่งตั้มปีโตไปนะบาลามอินอตุนเจียงอินบาลามนวมมาอินะบลักคุมปีบาลักอินะอิสราเอลมีเดอาซัมเสดิงอินองไปเห็นเจียมันอินะฮิเล่ส่งเตเล่ซุมเตกงปีฮิจีนะอเกนเจียงอินบาลักินบาลามินโอฮิโมนวมมาไปบ่เลยยานาตุนละยาไกนะของยาคุณนวมตักลุมุนตูซานปัสยันองดงหนิงเจียตัวจะตูซานปัสดงนวมมาไม่จังอมสักตูซานปัสยันตกหิวตักปีอับอมเล็ดซาดาปัสยันเจ้าปัสยันนับไปอินอับไปจังบังที่อิสราเอลเตก็มีแต่สัมสดิงไอ้มันินจุยเปิมาโลดิ้งจิมอกกัมมัลฮาเลลูยาฮาเลลูยาตัวปันมามีแต่อิจิตกาอิเทกุบจิตกากุมเฮจุยเปิมาโลดิ้งสัมเซโลจุยเปิมาโลดิ้งจิพอได้ตัวเล็กตัวกำตายเตเป็นจากกี่กินะบาลักเคียงกุมปีบาลักมบกุมปีบาลักเคียงองตุนเจียงนี่นะบาลามินองจุยนวมโลฮีเจียนอาจีเตบาลักินบาลามลุงซิมเทยกัยเจียงนี่นะอมวนหวยโซซุมอตัมโซมินพันนาอหอยโซโตฮิเต็งไปสักแหล่งจุยดิงฮีจีนะโซลกิกแล้วอาโซลกิกตัวเต็งซุมอตัมโซบางจิลายมินท่านนาเปลาดิ้งสานะเฮียมตรงจิลายอุ่นเจียตัวเล่อุเลียนอัลตัมโซมวนหวยโซมีเดียอุเลียนเตนังอนโซนจีฟิโอมบอุเลียนเตเป็นลมมีเดียอุเลียนเตนังอนโซนินไปสักอาไปสักเตบาลาบลุงสิมกิเฮเลววินโอฮิโมโนองตุงเลวโมไปเล่าดิ้งกะจีเวนโนองตุงเลวอย่าตุนลาอันหวนหุนลาอันหวมตั้งนมันตูซานปัสยันโตองเกี่ยวนิ่งจีแล้วนะอาจีเลจานจังบาลามเปเลปัสยันเกี่ยววินโตปานบางจีฮิซาเลียงลุงกุนไม่เละไปละก็มีแต่สัมสโลดิงจิมอกัน Praise the Lord Praise the Lord Hallelujah ไปละอุดมานะฮิเลไปละก็มีแต่สัมสโลดิงจิมอกันตัวแต่มาโอ้หิมไอจินองกิถอยปะจินี่องกิถอยปะอาลาตองกิถอยวันตานองยุยโตอายามีอุเลียนถึงตองกิถอยอินองไปเสียองไปเสียเลย
ลำปีองตดนาตานสาวขัดเลงกะหวนกิจินนาเกียองตุนจังองตุนเจียงอาลำตานสาวจะฮิบาลำอไปเป็นอาลาตุงตัวไงเวอาลาตุงตัวเจียงปัสยันวันตุมมีนบาลามไทโลเฮบาลามสัตดิ้งอาเต็มอาโตยเป็นอาลาอินมูอินอามูจะมาอาลาอินอาลำปีเปียลินวันตุงมีเปียลินองไปสนาตัวเตบาลามเฮอินอาลาสาทีจีลาเปล่าไหนลูตัวเตไปเร็วเร็วนะอากจีจดเดลำปีขัดองโตนอาลำปีไอ้ที่ยังกิเฮเทียจังปัสยันวันตุงมินบาลามทัดดิ้งยันอาเต็มนำสาวโตนปังบาลามิมุโลปัสยันบาลาอินเวจังอาปันนาอาสักบอลอัลลามุสักอัลลานามุจังฮิลามาปังไอมันนี่นะพิอาลินอาพิอาเลอาบาลามตำสังบาลามเคเลผูงกิเห็นข้าอินบาลามเห็นลาสาธิจอาตอมนะอาก็จีมาเวลตักอากิเห็นเทวิลโลดีมุนลำปิงต้นขายมันอินตัวลายปัสยันวันตุงมินบาลามทัดดิ้งนำสาวโตปังเลวเลวะอาปัญจางอินอาสักบอลินอากิเห็นนั่นดิอมโนอะไรนะสักเห็นนั่นอมโนลามินบกสุขีอาโบเตนาเฮลัวบาลามนาเฮลัวอาเฮเตสาจิตาสาดินปัสยันบาลามเป่าที่สักเอโลสักลาเป่าที่สักบางหางสารนเฮียมนักขันตอนตุงนงสัตป่าจิกมันนัทุงเนียลไงเราหิงเจียเป่าสักนัทูกงมังกงเนียลหุ่นอมเฮียมจีบาลามตัวดงยี่ลายบางหางสารนเฮียมจิกไม่นัทุงเนียลไงเฮลโลฮิจานงสารนดิ่งอินบางหางอินเกยตัวเหตุนเฮียมเอ็นินนังกงบุงมันนี่นะนังสีดิ่งวันตรงมินนังทัดลุมดิ่งไอ้มันนินองคนเขดิ่งอลุมกะฮินักขันสุงเกยเอ็นนัทุกมันโลนี่อัมเฮียมอจิตมันอมโลฮีจีอมโลฮีจิเตเตปัสเซียนโมบาลามทัดนวมฮิเลปังสักโลดิ่งไงอาสักกอลอาลาจงมุสักโลดิ่งไงบางฮาอากำเจียงอาตางตุนไหนโลกมันบาลามกุมลายไอ้ยังไปโลดิ่งอาเจียไปเฟ่ไอ้มันนี่นะเฮลัวอาสินโซจีเวลาเสียงดูสัวปัสเซียนอาสินโซฮีจีเฮมาไอ้มันนี่นะตัวลายปัสเซียนินจงบาลามทุฮิลาลานังออนินจงทุฮิลีตัวจังตุนินอิสรามิเตเอโลไอ้ปัสเซียนตาเดซาอุนตาเดเป็นขัดเวจังโมทุปีสักโลนังอนปัสเซียนฮิลนาอิงาหุนอมไอปัสเซียนตาเดอามังท่าตายดิ้งลำเขียวดิ้งเดลอยมันอินองกายเทวองฮิลเทวremove คนทูหลงทูไอเวฮาเลลูยาฮอดเวเวเทโมอิมังของอาซุอิกำตัดดิ้งฮิลเทวทุกเย็นเตะของจงคงมีก็มาบอกกูเลยไอซ์คอนเทกจิเซลเลยมั้งตัวสังกัดไอซ์คอนเทกของอีเคลเลยของกิมน่าขันมาไปนะมีเอ็นกอยดิ้งทุกเย็นดิ้งเก็บบางเวลาเนียงสั้นบางทีเอ็นแรงมีเนียงสั้นอ่างไอซ์เดมาอันเลยมั้งอามาเบลเห็นเลยนะบาลามจีเดียมาเอ็นอะไรเท่เอ็ดกิมกิสับแต่จะเก็นเอ็นกิมใครตัวก็กิมเลยจานีตัดทุเงินนาว่าเก็นถูกเย็นนี่ลุงน้ำของกูเวก็หมายอะเตะข้าดินอาจจะมุ่งปีกเลยเกี่ยงกี่คนทอลกันสักเกี่ยคอเลยวังเงินเขียวแกทำชิคเก้นเทเลยมั้งเกี่ยคอเลี้ยนน้องเกี่ยวเลยจานีทุเงินไปเตะดงเววะองค์คนทอลิกิสามฮาเลลูยาองค์ฮิลดิ้งกิซัมลำองลังดิ้งกิซัมตัวนั้นขัดเสียงทวี
ตัวมันนินตูนินข้าเสียงเท่านั้นสำนักทุพิสักโปรปีข้าเสียงเท่าจีบังบาจุยเย็นงำเตฮีตัวบ้านมินทันนางาตาเห็นนาวปังเป่านอนหมดอีทุพิซิมโลกินเก่นเทอมเราทุพิซิมกูเลยตัวจังอาตุนเบียกเบียงนาของพันนาของโมอันเอวเป็นอีกำตัดของอิรุยโซละกิปีจึงด้านขัดฮิเลกิลอมฮาเลลูยาฮาเลลูยาตัวจังอาตุนินโมปัสยานินาอาตาเตลามอพิลดิงจังอินาอังทัดนวมฮิโลฮีบาลามอัทัดนวมฮิโลฮีอาทูอามันโลเป็นทูมังเฮนจีอาลานาโตวันตุงมีน้ำสาวอตอยสักวันตุงมีน้ำสาวตัวสักโลอัฐนวมตัดตะกิเลอายินปะไปเขียนนะกัวมามุสักโลวิดสะดิ้งตัวจังตูนินโมยเตทวิลนาอิงาเลปัสยันทวิลนาอิงาเลตาตักตักเฮียฮาเลลูยาตาตักตักเฮียตัวปันองค์จีนาฮีมีโตกิบังโลมีเต้นซาขัดเวอเตซาเวอเตพังกวนมันมุโลปัสยันตาเตโมซานเตเป็นเสียปันมุขจิตเจ็ดขัดเวเบกฮิเวอฮาเลลูยาฮาเลลูยาไอ้นะขัดเวเบกอิตัดเขียนนงอนโมมีขัดอินองมุจิตเจ็ดเทยบ้าตัดหอยลูตะลูดิงาตัวปันไอ้แตงแกไป Praise the Lord Hallelujah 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 tunin pasien hotel dingin pasien ang hopi dingin pasien khawak ki mu dingin pasien kontul bang apai dingin i kempe to ban phang pita he pasien ni nong kontul nya ta he Praise the Lord Hallelujah toy jangin tunin mo ei pen pasien lo to akal son thai lo te pasien pen ei lo to akal son thai lo pasien pen ei ki ko ke lang mo aman aki ko ding hao do mi aki ko ke le pha mo lo suang le sing nang on aki ko sak thai pai toy jang ama thu pen mang ding pe lam i pial khang le zong pai ke nong chi le ju than pa ding ve hallelujahยูท่านป่าดิไอ้เป็นยูท่านนวมเรื่องไล่ไรท่านินแต่จังเล็บท่านินเล็บท่านี่จะตุ่งจิกแล้วแหละแบบหมอไอ้น่าลำมันลำเขียดใกล้เตะลำเขียดใกล้เตะชี้ยะเขียดเลยนะยะไปนวมตักก้อยนี่ไงเวก้อยนี่ไงมันจิกแล้วแหละไอ้อาเซียมีได้เป็นอีหัวตายมากไหมมีตันสีโมต่อตันสีดิวเดี๋ยวไรท่านดิไอ้เป็นจะตายไปได้นะฮิลายกูปักอีลุงดูไอ้เวลล์มั้งอีลุงซิมปีจริงเวลล์ตัวเป็นโนเบคโลโนฮิโลเกย์ฮิจอยกิโมสักนี่โซดเอ็นเป็นอะไรใช่แต่ว่าไหแต่มีกลางแต่ว่าไหเรื่องที่เราเขาจีลายเห็นมั้งไหสมาละอามาลุงซิมปีจริงมีอันนั้นฮัลโหลฮิซอนกัจจินโอ้ที่องค์เคลบอลสุดอันนี้หกโบกินอันนี้จังเทียกัจจินน้ำโมตูนินบาลามเป็นโตบันไปกันเชียไปเตะไอเลนี่เวนังเงินเลวินไปลาสัมสเปมาเกนอาจิหางเงินอาไปจะลุงกิมเฟลโลหิตัวเต็งตัวไอ้มันินอามันโอ้ก็ไปน่าเป็นภาษาเนี่ยน้องพัลโลไอเวโมจิเตลมาอายังอามาส่วนไปดิ่งไอ้มันินไปสกีจิตัวนี้นาเกนนวมฮังเอองไปตักจังกุมมอบกุมปีบาลักินลบมาบาลามไปฮีอาจิจังลบลวกมิเลียนเตะไก่คอมบาลามดอนดิ่งไปวูโจงงี้นะเพียดิ่งโอบีพ่อยเตะปัดได้ผ่านแต่ผ่านลูกช้ำฟ้าไปว่ามาโอบีพ่อยแล้วปัสสุดตัวรู้ยังเลยตรงกลุ่มมีเดียตรงกลุ่มมีเดียทั้งไปว่าหลายคดีชิบะเหรียญอะไรระวังเห็นเลยมั้งตัวข้าซ้ำบาลามหอยตัดโดนเนี่ยกลุ่มปีนอดอนเตเปลบาลามลุงตำรวจอดีตบังจีสักดิ้งจิรวย
ấy giống mong khi mãi là chỉ lâu phong bồi xe khổ bên vàng ghé ni am chỉ lệ anh ông kia bảo nà lim ăn lim lâu chỉ thấy lâu đi chỉ phong ấy thu phí mò miền ông bà cáiจะlim tắc cái chỉ sắc đỉnh nung cung bằng hạ lệ khát thác thung hết nà sàn piu cả huân lệ cả pian cả khanin tua bằng sàn piu huân ngay cây vàng à bằng hại sạc ya tuổi chỉ tất cả tuổi bèl pi hết rồi hai tấn không kịp to ya nu đi mình à tuổi tầng buộc sắc ha in nuôi bèl pi thum à tuổi bé bùa xia khô bên liêm tắc ấy chỉ xem u phụ ấy biết là phải không cái nó nó sàm luôn cái ai ra sàn bên liêm sàm mình ta hồi lạc sắc này tôi chẳng à tôi bảo dính hồi cái đồn mò à tôi đồn chợ bà làm bên nuông lúa tôi bảo cùng pi đồn chợ mà rằng kề băng nghèo lên lại bên à lùng sim bên à đây bằng chỉ sắc đây bằng chỉ sắc đấy chị tôi chỉ ấy chẳng đồn là hồi lúa chẳng à cùng pi thế đồn cùng pi gen thay đã yếu nào anh đồn là lùng đầm mới là biết ita te no ngoni don le lung dam ma to itun te na se poi tun te papa chi le halai sai i tol bang dam mai ve inu anu te ma hap thei zo lo yam da tu hak si che khong ki chi the mo mi na se tol ma gim ma buai ma tui lan jong ne man lo tu hak si che ki chi nang buai lo mo ki ti be ku de mo to mo chang a ki jin don dan jong ki sam ma le kilo mu cheตัวเจ้าบาลามเปลุงสิมินิเนกตาคุมปีปันดอนคุมปีเต้นไว้อดอนน่ะบังเต็งจีเป็นอตีเส้นเกนเดลุงรุดรถได้ไหนแบบว่าตัวเงี้ยจริงตัวลายะมัวทุ่มตะดอนเนี่ยมัวทุ่มตะดอนเนี่ยมัวขันนามินินบัดโมบาร์บาลักินบาลานยังมัวตุงกาปีนะเอ็นินอิสราเอลมาไกเตนังขุสุงอัมดิงฮิเตนฮามเสียดเกลนังอามาอุกดิงฮิเตฮามเสียดเลยแต่นังขุสุงฮิดิงน่าเด็กบังไปดิงโอ้ฮิโมนัวมาไม่จังอ่ะไอ้เล่เบียกเป็นนักเปียกนั่นเองบงตาสักกิลตูสักกิองก็อีสักกิจังจังเป็นอย่างนี้ตัวคิดเตน่าจีบังหินิ่งจิตาอาจีเล่ฮิสักปาลียนอาซานเตเบียกเปียกน่าฮิคิดเตเจโฮวาปัสยานินสัมสเกยินจิโมกันอาเมนอิสราเอลปัตเตสัมสเกยินจิโมกีตัวนี้มันมาไกลแต่เขาอีทินาเป็นบาลามอิสุงอมโลเวปัสยันห่างไอ้เวกิอีทินาของฮาเลลูยาก็อีทิก็มีแต่บาลามโอสัมสเกนตัวเตบาลักกุมปีบาลักินไปปีเลวินปีสกัดมัวตุนปีฮิลายปันเอลินหัวลาอิสราเอลมีอัตมาเตสัมสเลจินนักขุดสุงกงเปดิงฮิเตเข้มเปอุนังมาศิลาสวกดิงานัดเดบังนัดจัดดิงไอฮีโอฮีโมพาลามเป็นอลุงสินดอยตาดอนใส่ฮีโมปะตัวเล่เบียกเปียงนาองเปสักินขัดเวไปลายดิเฮียอาจิตอามามูอลุมูจังอ่ะอิสราเอลมีหันมาเข้มเปอุเล่มีอัตมาเป็นอามาขุสวามาได้บาอาจัดดีงาบาลักินตุยถวยจังอ่ะไอฮีจังอ่ะอามาดอลุงสิมจิตเขาไม่มันนะเบียกเปียงนาเป็กกี้กินอังเงินนาบ้าเปียทูอังเงินเละอิสราเอลปัสยันก็มีแต่ก็อีทีจิฮาเลลูยาฮาเลลูยาบังมาอีโลหะปัสยันอาตาติองอีจิตาองอีเท
i hoi na to ngen hilowina i sian na to ngen hilowina ata hi manena i chi takenongi ta hi manin kami te hi balam sam selo ding hi te bang chilai balak thu ngai ken chilai amen khut beng sia je din ni hallelujah hallelujah balak thu ngai ken chilai athum na mual khat pai pi lew lewa pure mual pai pi hi pure mual panin balako balakin balamo hilaya biak piang na pe khom ni media murian te jong samning mobulian te jong samning hun jang khom ni china balamin athum ve na ngona jong ngai ve ve lai balak thu ngai ve ve lai bang hang zin do he ta muak he ven ngai ve ve lai manin tual laya pier muala balakin balam kya o sam selechin mo enin senel gam kem pe na mu kem pe le hi na tang dinga tua kama hi mi pi na mu te na teng sak dinga salin na nei dinga nang kum pi na sem ding hi min that na le pa toy na apela ding in ke o na hiam chilai vo kam sem pe mai ongum na hiam achi tak chiang in ama zong lung tam loi mani toy le thu ngen kanget lo phamo hi chin thu ngen in zan te pasien to ko pasien in zong phal ton lo a hiang akimai na na seloi manin na seloma mai manin mi pi sam se ding in adin le to pan alei kep saka alei kilok thailo chi hi to pa mi than nga ta hen hallelujah khut beng sia sia di ne to pan ile yong kep sak ki sam hi to pan ile yong kep sak ke le mo i dei lo lama pai the hi le pen a boy hoi ma ki zang the satan pen Jesus in satan pen thum vei ma zet zolo hi amen amen Jesus satan in Jesus pen thum vei hilo pi ti bang ông chỉ lo wa satan in Jesus pen thum vei zeta zolo hi to pa min than nga ta hen a zoling ki sa bang satan pen satanin eden huana ewa zowai manin tuapan satan wal zo kisai ayang in satanin jesu pen gilkial lai taka anle tui omlo na muna anle tui anom ali om na muna satanin ewa azo pen zo kisama ma ahile anle tui omlo na gilkial dang tang na muna satanin jesu zolo hi tuama bangin tunin pasyenta te hoi taka ipau thei na dingin balam apau thei lo na alei pen pasien akip sang ma bangin tuni eite zong inun tang na ilei ikip ding to pan dei to pa mi thana nga ta hen hallelujah hallelujah zob zi in agim na athuang na te atam luat chiang in nalung kelo hiam alai siang thua bang si ta azin naum na hiam tuan lo ding na hiam pasien samsen la sisukin chimo again thei lai tak tunin mo igen thei te pasien mo siang hi lo di kam hial lo di hiam ik ilei te pau khin le ki la ki thei lo ki dok ki thei non lo ki phiat thei non lo a pau khiat man ngai chun man leng ba ma ayang bang muna ki hial ida ni i he lai ta pau khiat lo hoi pen ne da luat man he lai ta lai a dong nong lam yen gen i he ma tak lai a di ayang a send loading delete hallelujah aina
มาอิสินะโซนักเลยมั้งนัดถูสมนักเลยเฮียดิ้งบางครั้งอันนั้นเทียกิจาดิ้งตัวเป็นอิเลเก็บหน้าเฮตัวปันอัตตาเตอเลอเกมดิ้งทุพังเป็นเจตาเฮอามาได้นาบาซังดิ้งตัวปันทุพังเป็นตาเฮนกำตัวเป้าเสียจะนั่นดิ้งตัวปันเลยซังตาเฮนฮาเลลูยากำตัวเป้าของลาสดิ้งโบอิลามเตจงกำตัวเป้าบะโตลามเสียดีเฟกะกำตัวเป้านั่นสตากอักกิสักเตเกี่ยกับเบงอ่ะวานยิงบ้างอ่ะจีเมาเลี้ยงเอาไม่นวมสมามาเบงอ่ะห่วงของมาปุ่งดุดเป็นเมียเดียลาหวยมาจานกิมของนี่ดังบางตุยมาเอาลายบางอ่ะไฟเขาตั้งห่วงกิตุ่มเป็นหุยน้องพวกแต่จานกิมเทกิจายกิลุงเลงเฮ้ยน้ำดังกิลุงเลงเฮ้ยปะหางปะเสียนพัดได้จัดเฮ้ยมันเลยตัวจังอ่ะตัวนี้นะไอเจน่ะบาลามินไปโดนเลยบาลามินอ่ะตัวบางหิจังอินปะเสียนินอะไรลกสักละวะปะเสียนอะไรเกมาอาเปาเทจังสัมสเกอินจีนบาลักยังอ่ะกิเลกิกากุมปีบาลักอินสัมอะไรบางอ่างเราเชียงอินอามาวเกลกิเตลเฮียเลยตัวนินทุมันโลวะอีกิปุ่มขัดขากเลยหุ่นขัดเตะฮีอากิปุ่มขัดเตะกิเตลเฮียเลยทุมันแบบเกนดิอาเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยามีของมาเอ็นนะมีขัดของเป็นโฮโซเซโลดิปัสยันอินเทยเกนเตนันโมนูปากิเลมโลขององค์กิเกนเชลเลเกนตาจีนองเกนเชลเลภาษาเกนเชสักเกี่ยวองค์กิเลมจะนังฟาลดิ้งอนุปานังมุนาดิ้งตักเห็นโมเตลตักแรงอ๋อตัวที่เกี่ยวว่านูปาเฮเวนอันนั้นกีเดที่มาไอชักแว่ว่าที่เดียโมยี่ห้อสวกเลยจังเขาปีแต่บางมาเลเซียไปหงบ้าควอลกันกี่คอมเราดิโมกี่คอมบุญตาเรากี่คอมมาแก่ที่เพย์ก็วันไหนให้โมจะมาแห่ดีอ่ะที่ไหนก็อีเจ็บพอกี่ยูเอสปันไปอ่ะตัวจริงๆของผมกี่เวลกินเจ็บมั้งให้โมจะมาแห่ดีที่ไหนงอเขาโกยสักโกพี่หน่อยเฮ้ยจังอ่ะบางตัวตุงขโมยยำจีเลยบาลามเลยบลักเป็นทุเสียกิตัวข้าก็สิได้เป็นตัวจังอ่ะโบมีอากิตองของอัมเลซงขัดกุบมันอาถ้วยโลเกนโลดิอามันมาบางอาเลมดิตัวอินโคเป็นเลยตัวอินนาเซไม่เป็นตัวอินไอ้อันนี้น้องยิสักเลยตัวเป็นปัสยานินเดียอาเมนฮาเลลูยาตัวมันฮิสนะบาลามเลบลักกิสตายนะมอบกำเลมีเดียมกำเตะนวมโลวอมไตหางอินบังปัสยานกำเชียมอมามังโลเวตัวจังอ่ะตัวนี้อิสุงะบลักลุงสิบอินดีหอยโลยบางครั้งยังเจอเลยขับไปจังกลุ่มปีบลักเป็นตัวไหนตะกายเกณฑ์ห้างอมตีหินอนเราตัวอีเกณฑ์บลักเป็นไอ้สุงะตัวบางอินอีกขางดิ่งตัวปันเด็กเราปัสยันตาแต่อีเนี่ยดิ่งอีเด็กนี่นะอีโลเด็กเนี่ยจีบังอมไทยนอนโลดิอีเวกคิดกี่ไม่อากิเลเวลาเยเทเกเลยตรงตอมเบกะฮิจาอากิลังโลเบกะอีดิ่งอาเมนฮาเลลูยาฮาเลลูยาเกยเสียปาโตตุนิหุนกิตัวคัสเซทำพัตตะกิลุงดำตะกิจีบังเชื่อเมลหุนปีหอยตัวของนัจิวจังโกอากิตัวคาโลเซียรังเตเป็นกาลุงชิวนวมเราไปกี่พันน้ำมันฮิโลฮิของตัวที่เสียปาตะเกียกิตัวกาลุงดำตะเกียจีเกี่ยตัวกิตัวคาโลเยียปานเบลเก่งง่ายเกี่ยตะเกียจีครับได้รู้ส้มเบ้ไอ้คงกินไม่เสร็จกุลโลเกี่ยบางโน้ตรงเที่ยขินลัวโม่ตัดดูด่านังเทเกี่ยบางลมเต้นเรดบูลดูชินไปนั่งไปปะไปเสียส่วนหนึ่งวันเอโลมอนสตาร์ซุ่มดูเล่ๆไปเปียบัวชิเกียงสางปะเลือดอนเลยทัวด้านไหนดูด้านของกิเทกิไม่เสร็จกุลนอนโลกับปีต้องบ่เกี่ยบอกกับปีการเล่นบัดกุก
น้องเทขินรวยกับปวนบางนุ่งบางปวนนุ่งก็มาเลยกับปวนใส่ของมันดงเวลโลกลุ่มเชื่อเลยสัจจะเทรวยล้นงารวยตัวไอ้เว้ไอ้กิไม่เช็ดกิไม่เช็ดเขียลก็แบบดังถือฟาเลยอุลเซโลเอาไม่เช็ดดิเบลยันเดน่าขวดปันไปจังอ่ะพี่ของอ่ะสินเตเบลไม่เช็ดกูเลยอ๋อที่ปลาตัวบางฮีตัวไอ้แกลุงดำกงหนีของอ่ะโม่ที่ปลาตัวกูเลยตัวไอ้จังไอ้แกนมนาเบลตัวบางเพียงฮีกัจจินาตัวโลอิสรามีเตปัสเซตไอ้มาบางอินตัวนินไอ้มาไม่ซงปัสยันตาเตอิเทกิมดิ่งอินตัวปันทุพาองเปตาเฮเดย์ดันนาเลยเราดิ่งอินตัวปันมิกิมทุพาเกียร์คือปันองเปตาเฮอิจอกเดวินไอ้เลซงจินเจียนอิจนี่ฮาเลลูยาเล่นมันขัดของสางสักแนวเอาเราดิ่งยังฮิเจียอินนาของกี่หายสักกอบเราเดียมั้งกี่ไงที่เราก็กี่ไหนกี่ไงที่เป็นนุ่งอะไรต่างว่าแต่นุปีเล่ปาปีอาจีเล่ภาษากี่ไงนะไม่เปล่าของเฮยมาไหมน้ำนี่อมซ้ำมังแต่เรากินลาบจิโมกันนะสวยจังกี่ไงหังกี่องอินมาไหมกี่ดิ้งบ่อยกี่หมูจังองไงนะจีเล่กี่แตงที่โมจีด่านไปไอ้ยังบางเพราะว่าไอ้ลาบจูกี่นะมีสีของไอ้ลาบจูจีเล่กับภาษาไทยปางแบงป่าดิเวนซ์เลยไอ้ป่าวสั่งเดโมตัวอะไรอีถวยตักเจหอยตักเจกิจินตัวไอ้จังตัวนี้อีน่าตัวปันทุปิสักนาลาเมนนาอีน่ามาฮิทุมลักปันอีน่าทุปิเป็นไอ้ตัวปันอีน่าทุปิสักตัวไอ้จังตัวนี้นะไซออนตันูตาปาเตไอเตอกีเตยังอาเกนเทยมเล็กคิวหนวงเตยังอาเมนฮาเลลูยาอันนี้ยมเลยไอ้โปรบางอันนี้ยมเลยอันฝากหนวมพี่เบลปอยขอหลานหนวมพี่เบลอาเมนทุนลุงดำโบเลยลูกทอคิกปอยปาดาลเป่าเต้นละดิ่งฮีอันนี้เอ็นซีดิ่งเงงฮัมพะลัวสันนิทุมเวอเซตตยาอันอังกิวาเคสันนิทุงเงินเตอันตันทุงเงินจีแรงแล้วนู่หนวมองไปเราแต่หนวมเราในเจ้าว่าคิดจึงหนัดเลยทุงเงินไปไงเราแต่กีตาร์นาโตโกสังชันีทุงเงินจีไปยังอ๋อsorry ตาใครตัวเองขลายจังตัวจังตัวนี้นะอินาทุพิสักดิ่งนะตัวปันองเดฮีบาลามินซุ่มเด็กด้วยซุ่มเล็บปลายเด็กด้วยมินทันนาเด็กด้วยตัวมันฮิตเองถ่วงงี้ไงอัตตะกินกิมายตินกิมายสักชุกเกยตัลเลตัวปันอจิขัดก็มีเตไปเล่าดีนก็มีเตซัมเซเล่าดีนอจิขิดโจนุงะเงินเตนะหอยเล่าฮีก็มีเตไก่ที่จิตนาปีอินอาเกเตจังอภัยจังฮิตเองถ่วงตัวนี้นะไอ้ซงตัวบางอย่างนะซุมปัสยันสังซุมทุพิสักสโลดิงฮะไอ้ยังทุมซุมเป็นซงตั้งเด้อข้าไปเตะปัสยันทุพิฮีจินบอกข้าเต้ซุมซงนวมแล้วเว้ตัวละปัสยันนี่ไล่เสียงดู说他打的บางจิวเจตาอันเปล่าดิชีเวอันเปเกลตุนจิงสัง breakfast เนี่ยตุนต้องยิงเกี่ยวใต้เป็นในงานเรื่องสัตว์ลมปันละเกนเย็นลายเว้บางจีดีอันเปล่าจิโมสูนันอีกองลงหูชาโปเข้ามาชาลิงตะกี้จีดัลเลยเขาทุ่งเงินบ้าแล้วเสียเต็งลีบังกระเท้าลิงไม่เปล่ามันโน้เปียกี่แล้วจินเบลชาลิงไอ้เชียงอันนู้นไปป้าไปลิงเราป้าไปฮาเลลูยาพอไม่มีแต่ต้องง่ายด้วยองอินด้วยไงไอ้มันเดินง่ายชิโรดีที่จะจิคาแล้วเลยยังเป็นอีทคงชี้หน้าเลยขันตัวนาได้ขี้เกณฑ์ยังไงตัวจังตัวนี้ไอเตเป็นโมซุมอามาสักกิโลนปัสยันอามาสักเตยังซุมสร้างเงินปัสยันอธุปิสักโจเตยังตัวห่างนะหุ่นตั้มปีเตนุสีนะปัสยันอาดิงอาคิเปเตยังอินเอลูกนังอนอเปงามเตเวอินเอลูกนังอนนักกำจังอาฮิยาอันนี้เวลาบานะเวลาอาชิเตโม
mày gong nu sum pi abang lian kêu he po khát ta sum ben ya ní com khó ý mu đấm đó mày mò tú lại bán nó là cội ngầm luôn nó chân là ní com tôi có cài sụp cài tàu mò lâu đi chi nào mò tôi bú khó cội gel cái là thầy là sum cội nào khôngตัวชีเปิลมาวันละข้าเวชังเบียกินลำเปิลมาเลยคิดชินเกล้ลาดีนะเบียกินเทโลกาลาเบียกินฟันกิฮิยาฮีจีดิงอามินกิเทโลจีเซ่ก็สุ่มมังเวกัวเลยแรงนะจีดีนะฮีโมเกมันเกมันอ๋อกัวอย่าแรงนะCCTVนั่นเองนะในโลโมจีอ๋อเกมันกันปีนี่ไงจีน้องเดมาอากูปาน้องกันปีเดหมู่ฮักมาได้เป็นตัวเปล่าตัวเจ้าอ่ะอีกอย่างนะโมสุ่มได้ลวดนาเป็นโมนาเฮมินท่านนกลวดนาเป็นโมนาเฮปัสยันนาเซมเดลดิข้างเราเตะทุบุลผูมาแต่เลี้ยงกว่าแนวซ้อมทุ่มเล็ดทุ่มปัสยันกำเล็ดดิ้งนาจงมาสันนาจงในตัวนาแทงเป็นดีฮีข้างเราเตะสังเกตหล่นงาสุดลายมันล้างมากไปอากิเตลเกยเพียวจงหล่นงาไกเตปัสยันกำเละอดิกนาส่งมาแสดงตัวหน้าแค่เป็นกิเป็ดทั่วดิตัวไอ้จังอ่ะตัวนี้อุเทนาวเตตัวจีหังจีเก่งอาฮีส่งอินะบาลามลุงสเปนปัสยานินเด็กมินท่านนาเด็กลัวซุมเด็กลัวไม้เอ็นนาเด็กลัวเลสส่งเด็กลัวตัวไอ้มันฮิตเองอัตัวขี้อัตโตนะปัสยานินอามีเตเฮปีนุเซงเอโลฮีมินำดังเตลิมอีสุกเสียดิ้งเด็กโลฮีนาตาโมเอ็นอินไม่ตาแต่อินมาอีเวอาหอยโลอากำตัดเชียงเอ็นสัตงามอีเวอายังมีดังสังสารสักเนี่ยคิดได้อีตัวนั้นแล้วมีดังวัวสักกบเนี่ยคิดได้อีตัวนั้นแล้วอาโมเลยนะเห็นเรื่องดิ้งนาตายดิ้งตัวเจ้าตัวมาบางเห็นปัสเซียนจงโมอามีเตไอดาอาหอยเกยเล่วัวอากูเลยมันวดีสาดอากูเลมันสาดดิมินำดังลิมเตสาดเดโลตัวมาบางอย่างตุนินจะอันตนุนตาปาเตโตปันเอเตเขลนายโบนาอัมเลซองอามาเขทูมาตาวกับดิฮิเลล่าซาตานโบเสียดิงองเดโลฮีตัวโตปันมินทันดางาตาเฮนตัวองค์ปัสเซียนมินทันนางาตาเฮนไล่เสียงโทว่าบางไล่เสียงโทได้ซิมนาบางจีโนเตหงอีไอมันอินเจเวองอินนาเลียนไอมันนี่นะซาตานโบลเสียดิงอเดยโลตุนโอเตเวเอเตปัสยันตูเตเวตัวจังมีไม่กิโลเฮกิสักเทนดิฮิโลวาฮิซงมีไม่กิโลเฮปัสยันตาเตยังสัมเสียนาปันอสวกตาเตยังปีดามนี่มาซาเลียนนี่อันเอลซอมนี่เลลีนะอิโมนาหางนอามากิโบลเสียอามาเลียมมาหางดำนาอิงาฮีเจเวอามาเลียมมาหังดำนางฮิเชตัวปันอนาแคมเปดำนางเปตาเฮปีตัน against สัตย์อามาเลียมมาหังดำนางอามากิมทวงนาหังเอเตนนบนาอิงาฮีสิงลามเตตุงอากิขายปาอินซัมเสียนางาฮีเจสวยบางหังอามากิซัมเสียเอเตหังอากิซัมเสียตายตัวเจ้าตุนเอเตซัมเสียนางาโลดิงตาเตฮิตายังตัวปามินทันนางาตาเห็นบุ่มของตัวอาลาวดีให้นอนเราบุ่มของนอนเกวตัวปันหุ่นอาชินเละอาชินนาเอ็นนาเป็นสีนาตองเป็นยิงตัวแบบนี้เลยขาดแต่ตัวปันยังตันเห็นตัวลายนะทุ่มดำปีแต่บุ่มจีนอาทุกอย่างเงี้ยโซโลแต่บุ่มจีนนะมาเตะมาร์กาเลียนซ้อมดีกว่าเนี่ยซ้อมเลยสักปันซ้อมดีเยอะทุ่มมีเตะตัวฮิวางเลยนะก็เป็นยิงฮีเกยมามินตัวโดยแต่โหดแค่ยิงกำทักกินอาเปล่าดิ่งฮีกูมันกูเตมันดิ่งว่าสีนากูอดอนอุหางินกิมนาอถวกเกดิ่งฮีจีนาเตตัวคุณอุงาคุณรู้อ่างกูเจียงินอดัมดิ่งฮีจีสีนากูอดอนหางินอาศิดิ่งฮีจีโลกิมดัดโลดิ่งจีไลฟ์บางหางตัวนินทุมข้ามีโบขัดเต็นบุ่มจีมอกฮิมตัวบุ่มสังตัวปาวางเล่นนาเลียนจอยนังบุ่มตัวกิตัวดิ่งตัวปันดิ่งเราฮีบุ่มอีโซดิ่งตัวปันดิ่งเราฮีฮาเลลูยาคุณแบงเสียใจดินเองตัวปัสเซียนตัวคุณแบงเสียดินเองตัวนี้เลยซ้อมเลยก็ยัดกุมเสียก็ได้ยิ่งไปนะก็กิทัวมา
tu lai na ngonin zo gama bum alau tamma bum lawai chang an akwa gen nen akwa gen la hoi ken akwa ka pai na tu tenga kalom te jong lau ma kebel ka ki a pin to pan bumang si sak zo ong si sak lela pasien ong si sakin te aya ong zo lo di hi chin ong ki pia bang kan in agil pi ak sinbel ken ne zia lel alu gal du ken chi bo ngai no na pa du mana no in kho na sim ma yam thei lo bang hang aman jai su hang lão lo về dây su hang bang hang thu nghen pasien vang le nam muang leng mo ta patao lo chi lai na ke patao lo chi pasien ong in na thei leng mo lao a patau tau di hi lo si khong jong lao a patau di lo to pan hon sak teng la di mi khem don la di sia ma vung boy hun khal lai nong ang lai tung bel nu pi naw tung pai tai na so lo suak di hi hallelujah naw min jong ki thei ta sáo gen sắc tắc nghe hun khăn lại ama xì xô mày kí dấu lệ xí đi cái chiang na chín hoi tắc kí xíl xít set make up con kí nu dik dek mian man maya này ni bằng kí hey puan hoi pen xíl xít set ama kí dấu ấy ai yang pasien xí sắc lo ai sang chang kí dẻm sa thấu đi liền ki khom pai na di ajing chani pini changa ki khom pai bai na dia to pan ki jem sakin lol taka biakin tung hallelujah baha pasien muang ai chaki aman pola vello sidi hoi taka ki jem si sa sidi che lum hil make up khong sam khong bol sa anh riêng sang tên đi pin đi cha lol mà thải về anh nói gì mà phải đi ta vô kí sĩ lòng cuốn đó là bằng hàng kí patao lo chứ mà pasien muang thế patao lo hi Zion mual bangin liang lo hi rồi chẳng in tunin ấy thếเป็นตัวbang dingin tàu pan ata thế thu phang piak thế hi patao kayun hallelujah Giêsu khá hàng vậy đó lão cái lùng mộ hi mộ kayun gal vai sa vai gen min gen đi oh hallelujah chi khiao lên tàu pan tung đi chỉ để tung hi lên lại nhiều cái lên ông kia lon tiếng buộc khăm tiếng ok pasienin hun asak te buộc khăm tiếng abol sakai ấy để bên pasien ông y thì tàu pa in na thei tak lang mo patau đi hi lo gal khong lao đi hi lo cùng pi hoi lâu khong rong thung sắc đình tua bel lại sang thôm gam azon đi hau đi khong lão lâu đi au le zong hen zong chỉ chẳng khang công đi au le pasien in zong sắc au le hau sắc he ấy bên pasien be ding mi zon kala ấy pasien han hau khâu đi amen hallelujah mi te lung kham kom kala nang lung nuam ma an ne bia le pasien thu phai lo mo bang hang pasien in na hang ai ve mi te lao ma vang am lo nang vak hiel sai kho van lei ja an ne ding tam pi ki khwal to pa thu pa ai ve min hi te jong ne man ding mo gal ki gen hi lo mo hi mo ra se ke ngai ko lam le lu ngai chi le amen hallelujah ko ni pi ni khong nai thum ki khom nai li ki kho kong nuam sa ve ka sia so nun jong nai ni wal ko kalam huang hun kho ol mo ke ve ko nuam sa ve chi le amen hallelujah satan walal sang mama ding Giêsu walal sak ding bang hang aman ai ong in ma ve aman ai ong in ma ve iomom na ong i rai ve to pan min than na nga ta hen i vek tin ding to ni na ken i vek kina van tung thungen na nei nin tua top chang ken thu phap yang na to hun khang ning van tuam
เลลูยาฮาเลลูยาตัวปลาลงดำตัวนี้ตัวปลาเบียกเปียงนักเข้มเปอลิมจีอาศัยทุกนำตุยเบียกเปียงนั้นองสันสักินก็เกณฑ์เข้นางอนุจงทุพาอินองไหลสักินนังมันเสพเทโลนันเอเกียบอลเทโลนันเอเกียนาตาเตลงนองอินนาอักิเฮลเกีหอยตะเลหอยตะเกลียงนองอีทีตัวปลากะลุงจำมาฮีนางหางินกับปะเต้าเกยวานางหางินกะลุงอมวงฮีโอ้ยตัวปลาเยซูคริสต์พระประเสริฐเกียงปนินอามาองอินนาเตลเทนาทุพาเตไอซงอินลุงนบนาทุพาเตไอซงอินนังมันตัวปลาจะโกเตตุงเล่ฮีโอไลอมนาตาเตมุนตัวตัวนาสังกัมเตอุนาคิบัตปีเตตัวลุงนวลนาขมวนนาเลทุพาวานทุพาดมเพียงดิ่งอินอิโตปาเจสุครีมตัวทุพาเป็นทุกงเงนุฮี